สวัสดีครับวันนี้ก็7โมงเช้าที่แอตแลนตานะฮะประเทศไทยอย่างเดิมนะครับ6โมงนะฮะตื่นสายขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานออกกำลังกายดึกหน่อยนะฮะไปออกกำลังกายตอนประมาณ4ทุ่มกว่านะฮะแล้วก็ค่อยขึ้นมาอาบน้ำนะฮะแล้วก็นั่งเล่นอะไรอยู่สักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ดูข่าวที่ประเทศไทยบ้างดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจเอามาเล่าเล่นได้บ้างนะครับ แล้วก็เราก็ตอบคำถามทั่วไปในวันนี้นะยังไม่ได้มีอะไรพิเศษนะฮะแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีคุยเรื่องของเอ่อระบบภูมิคุ้มกันนะครับจะเลือกเรื่องที่เป็นประเด็นต่างๆทำให้คนเข้าใจได้ง่ายว่าปกติเราจะทำยังไงให้ภูมิคุ้มกันของเรามันแข็งแรงได้นะฮะแล้วเรื่องของการที่เราใช้อาหารเสริมต่างๆมันจะเพิ่มภูมิคุ้มกันได้แค่ไหน รวมทั้งเรื่องของ NK Cell ต่างๆนะครับว่า NK Cell เนี่ยมันให้ไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะครับมีอันตรายไหมถ้าเราจะให้เข้าไปนะครับหรือมันคุ้มราคาไหมที่เราจะทำแต่ละคอร์สนี่เราก็จะเอามาเล่านะครับลูกช้างเขาไปฟังเสียงเพลงที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ทันนะผมก็ทันขอบคุณคุณ Annie Jack นะครับที่สนับสนุนมาเป็นคนแรกนะครับเอาลูกโป่งไปก่อนเลยนะครับนี่เราก็ให้ลูกโป่งไปตั้งแต่วันแรกนะครับ มาไวมากเมื่อวานมาไวกว่าวันก่อนก็ไวกว่านั้นอีกนะครับกลับจากนครสวรรค์ไปออกหน่วยมาติดอยู่ทางด่วนไม่เป็นไรครับก็ฟังเล่นสนุกๆไปแล้วกันครับบนทางด่วนไม่รู้ว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่านะครับนี่มัวแต่นับไปเรื่อยๆเลยครับคนที่69ต่อไปก็จะมีคนที่96นะครับค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆก็สวัสดีทาง TikTok ด้วยนะครับที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับวันนี้เราคุยกันเรื่องคำถามทั่วไปนะครับถามอะไรก็ขึ้นอยู่ว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจเราก็เอาหยิบยกเรื่องนั้นมาคุยกันนะครับ เพลงยังไม่ดังรถติดคนยังมาไม่ครบรถมันก็น่าจะติดเป็นปกติเนาะประเทศไทยนะถ้ารถไม่ติดเนี่ยมันประหลาดอยู่นะครับแต่อยู่แอตแลนตานี่ก็ไม่ใช่ว่ารถไม่ติดนะรถแอตแลนตาก็ติดเหมือนกันอะบางทีก็ติดเหมือนเมืองไทยเลยนะครับโชคดีที่ว่ามันยังไม่ได้แย่ขนาดที่เหมือนเมืองไทยตอนรถติดนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาทันดูก็ดีเลยครับในครั้งแรกคนเราก็ต้องมีครั้งแรกเสมอครับแต่ผมมาคนแรกของไลฟ์ตลอดเวลาเลยเนาะมาทัน รูปหน้าปกคลิปอืมก็ไม่ได้มีรูปพิเศษครับรูปที่ผมถ่ายไว้นานแล้วมั้งครับอาจจะเป็นรูปนั้นนะครับก็สวัสดีนะครับทาง TikTok ที่ทักมานะครับวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับพรุ่งนี้เข้าไลฟ์ตำแหน่งที่เท่าไรดีพรุ่งนี้น่ะผมจะมาทีหลังเพราะว่าผมจะตั้งชื่อคลิปไว้ก่อนสามารถให้คนอื่นเข้ามากดเข้าไปโพสต์คำถามหรือว่าโพสต์อะไรพวกนี้ได้นะแล้วเราก็จะมาตามอ่านทีหลังนะแต่ว่าดูก่อนว่าเราอ่านทันหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของถ้าถ้าเป็นหมอเข้ามาฟังหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้ทางการแพทย์เข้ามาฟังก็จะคุยลึกเลยนะครับถึงระบบภูมิคุ้มกันวิทยาลึกๆเลยนะอาจจะเป็นลึกในที่ที่มันไม่มีอยู่ในหนังสือทางการแพทย์ทั่วไปก็ได้นะเพราะว่าสมัยที่ผมเรียนแพทย์ปี3อะมันจะได้เรียนเรื่องของ Immunology เป็นภูมิคุ้มกันวิทยาต่างๆนะครับผมก็คิดว่าเรียนแค่นั้นมันน่าจะแบบใช้ได้แล้วนะ แต่คุณรู้ไหมครับว่าผมโจกออกมาเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยด้วยความรู้แค่นั้นมันเหมือนกับคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมก็อ่านเล่มเดียวกับพวกคุณนี่แหละนะครับอ่านหนังสือภูมิคุ้มกันวิทยาก็คิดว่าเราก็อ่านมาตามที่อาจารย์สอนเนาะหรืออาจารย์ก็สอนตามที่เขาอยากจะสอนเสร็จพอผมมาเป็น Fellow โรคปอดปีที่2เนี่ยผมอยากจะทำงานเกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานต่างๆนะครับก็เลยไปอยู่ lab ของอาจารย์คนหนึ่ง ปรากฏว่าเข้าไปวันแรกเนี่ยฟังเขาไม่รู้เรื่องเลยไม่เข้าใจเลยว่าเขาพูดเรื่องอะไรคือโดยทั่วไปเนี่ยเราเรียนมาเราอ่านมามันควรจะมีความเข้าใจบ้างใช่ไหมอย่างน้อยก็ยังคอคุยกับใครสักคนรู้เรื่องอะแต่เปิดเข้าไปปุ๊บคุยไม่รู้เรื่องเลยนะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย3เดือนเต็มคุณคิดดูดิเราเรียนการแพทย์มาเราเข้าไปเนี่ยเราหวังว่าเราจะน่าจะเข้าใจพอประมาณเลยแหละคือคุยกับคนรู้เรื่องอะแต่ว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันมันกลายเป็นว่าเรากลายเป็นเด็กน้อยในดงของ
คนที่เป็นระดับเทพทั้งนั้นนั่งฟังแล้วก็งงไม่รู้พูดอะไรกันนะครับยิ่งไม่สามารถออกความเห็นอะไรได้เลยเพราะว่าก็เราไม่รู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันตั้งแต่แรกนะครับก็เลยต้องไปอ่านเพิ่มอ่านเพิ่มเยอะเลยแหละอ่านอยู่3เดือนน่ะกว่าเราจะสามารถเข้าใจว่าเขาพูดเรื่องอะไรกันได้นะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยสามารถที่จะหัดทำ lab ทำงานวิจัยแล้วก็หัดตั้งสมมุติฐานต่างๆที่มันแปลกๆออกมาได้นะแต่ก่อนหน้านั้นก็ตั้งไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องนะอืม แต่คนทั่วไปก็ฟังได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแปลพวกคำศัพท์ที่มันฟังแล้วไม่เข้าใจเนี่ยให้มันเป็นภาษาชาวบ้านให้ทุกคนเข้าใจนะถ้าคนไหนจบป6ขึ้นไปนะครับน่าจะฟังรู้เรื่องแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนจบต่ำกว่าป6โอเคอาจจะยากหน่อยแล้วนะครับอาจจะยากหน่อยนะครับคุณไม่จำเป็นต้องจบมหาวิทยาลัยนะจบแค่ระดับป6ผมว่าคุณฟังรู้เรื่องผมสามารถเล่าให้คุณรู้เรื่องได้นะครับวันนี้หยุดเลยได้มีโอกาสฟังสดๆจากฝั่งอังกฤษก็สวัสดีนะครับอังกฤษตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับ เราก็ไม่รู้อังกฤษกี่โมงเหมือนกันนะครับแขนชาเวลานอนตะแคงหรือยกแขนไว้พับแขนเราก็ต้องอย่าทำท่าพวกนั้นสิครับนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการกดทับของเส้นประสาทเวลาคุณทำท่านั้นได้มันแก้ไม่ได้นะถ้าเรานอนแล้วมันชาเราก็แปลว่าเราไปทับดังนั้นเราก็ต้องนอนท่าอื่นแล้วล่ะครับถ้าทำท่าเดิมมันก็จะชาเหมือนเดิมนะครับเรียน Biotech ก็ต้องเรียน Immunology แต่พอทิ้งระยะถึงตอนนี้เหลือแค่งูๆปลาๆในหัว Immunology เนี่ยเราไม่ได้เรียนเรื่องงูกับปลานะครับ อืมอาจจะมีบ้างเหมือนกัน ถ้าเรียน evolution immunology นะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยศึกษาเรื่อง immunology แรกๆจากปลาเออ มันจะมีจากปลาโบราณชนิดหนึ่งนะครับปลาแรมเพรนะคือระบบภูมิต้านทานเนี่ยมันศึกษามาตั้งแต่โน่นเลยปลาแรมเพรแล้วก็พวกหนอนหนอนเซลล์เดียวหนอนพวกพยาธิอะไรเงี้ยก็จะมีระบบภูมิคุ้มกันของเขานะฮะแล้วก็ปลาเนี่ยปลาแรมเพรเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เริ่มมีระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับแต่ว่าระบบภูมิคุ้มกันของปลากับคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะก็มีการเปรียบเทียบเหมือนกันว่าไอ้ระบบภูมิคุ้มกันของปลามันมียังไงก่อนนะฮะ มันเริ่มจากยังไงนะแล้วระบบภูมิคุ้มกันในหอยในปลาฉลามอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับพอมาถึงระบบภูมิคุ้มกันของคนมันมีอะไรที่แตกต่างไปนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสัตว์มันจะมีเฉพาะเราจะเรียกว่า innate immunity ก็คือเป็นภูมิคุ้มกันชนิดแบบที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแล้วก็แบบดั้งเดิมคือตอบสนองแบบไม่จำเพาะเจาะจงนะครับแต่ว่าพอสัตว์มันมีการพัฒนาสู่ สัตว์ที่มันมีความสามารถเก่งกล้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มมีระบบภูมิคุ้มกันที่จำเพาะมากขึ้นเช่น adaptive immunity ซึ่งเดี๋ยวไว้เล่าตรงนี้แล้วกันว่ามันเป็นยังไงเล่าว่างี้ดีกว่าผมจะไม่เป็นคนเล่าหลักจะให้คุณไหมเป็นคนเล่าหลักดีกว่าเพราะว่าเขาเป็นคนเชี่ยวชาญทางด้านนั้นเราให้คนเล่าหลักเป็นเขาส่วนเราเป็นคนคอยเสริมแล้วกันคอยแปลเป็นภาษามนุษย์นะครับเราต้องเป็นคนที่กินวุ้นแปลภาษาคอยแปลภาษามนุษย์ต่างดาวให้แกเป็นภาษามนุษย์โลกนะฮะขอบคุณคุณซีศรีศักดิ์ดีนะครับเราให้ลูกโป่งอีกคนหนึ่งนะครับสนับสนุนมานะฮะใครสนับสนุนมาเราก็ได้ลูกโป่งไปเนาะเออเราก็นี่แหละก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีวันพุธของเราเป็นวันอังคารอยู่เลยนะครับวันพุธนี่แสดงว่าน่าจะอยู่ประเทศที่มันมีญี่ปุ่นนี่วันพุธหรือยังเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับญี่ปุ่นน่าจะเป็นประเทศแรกที่มันเปลี่ยนวันแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้กี่โมงนะครับ ที่อังกฤษเวลาเที่ยงเหรอครับเวลาเที่ยงละเมอหนักมากทำยังไงดีอันนี้ไปรักษาเลยครับเพราะว่าถ้าคุณเป็นละเมอหนักมากทุกวันอย่างเงี้ยทุกวันตลอดเวลาแล้วไม่เคยหายมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยอันนี้ทำอะไรรักษาเราทำเองไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอโรคการนอนหลับโดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งมีในโรงพยาบาลใหญ่ๆลองโทรไปสอบถามเขาก่อนนะครับให้เขาตรวจแล้วก็อาจจะต้องมีการให้ยาบางตัวเพื่อลดอาการละเมอพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามันเป็นละเมอเป็นบางวันเนี่ยแหละคุณต้องไปหาเหตุผลแล้วนะเช่นคุณนอนพักผ่อนไม่เพียงพอคุณกินพวกยาชนิดต่างๆนะครับยาบางตัวที่คุณกินอยู่สมุนไพรนะฮะ
ก็จะทำให้เป็นได้ถ้ากินอะไรสักอย่างอยู่ก็หยุดมันเสียแค่นั้นมันก็จะหายไปนะครับส่วนคนที่กินข้าวเยอะๆก่อนมื้อก่อนที่เราจะนอนเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เป็นได้เหมือนกันนะงั้นเราต้องเว้นระยะห่างระหว่างมื้ออาหารกับการนอนไม่งั้นมันก็ไม่หายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกสารเสพติดทุกชนิดไหนก็แล้วแต่นะครับตั้งแต่เหล้ากัญชากาแฟไม่ใช่กาแฟเหล้าพวกกัญชาอะไรพวกเนี้ยก็จะมีความเกี่ยวข้องเหมือนกันนะแล้วถ้าเป็นยาเสพติดตัวอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นแน่นอนบุหรี่ก็มีความเกี่ยวข้องนะถ้าคุณใช้ไอ้ของพวกนี้อยู่ก็เลิกใช้เสียนะครับนี่แหละอืม ใช้2มือทำ lab ตั้งแต่เช้าเลยนะนี่ก็ที่อเมริกาตอนนี้7:15นาทีถ้าเราทำ lab ตั้งแต่7:15นาทีเซลล์มันยังไม่ตื่นเลยนะเราไปปลุกเขาเดี๋ยวเขาก็บ่นเอานะครับออกกำลังกายหลัง6โมงเย็นไม่ดีต่อไตไม่จริงครับออกกำลังกายตอนไหนมันก็ดีต่อไตเราอย่าไปเชื่อใครมากนะครับคือเวลาที่เราได้ยินว่าอันนี้ไม่ดีต่อตับต่อไตเนี่ยมักจะเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องที่ไม่มีจริงและเป็นเรื่องที่สมมุติขึ้นมาเองนะครับดังนั้น ไม่มีความจำเป็นต้องไปเชื่อมันแต่อย่างใดนะครับค่าตับเกินทั้ง2ตัวจะเป็นอะไรไหมก็เป็นได้ครับเป็นอันตรายได้แต่ว่าอันตรายแค่ไหนแล้วมันทำไมเป็นทำยังไงให้ลดต้องไปหาสาเหตุดังนั้นต้องกลับไปหาคุณหมอที่เขาวินิจฉัยของเรานี่แหละนะแล้วเราก็ถามเขาเลยว่าเฮ้ยของเราเนี่ยมันเป็นจากอะไรนะแต่ข้อแรกนะที่ต้องสงสัยคือถ้าเกิดคุณกินอะไรอยู่ไอ้พวกนั้นนั่นแหละที่มันมีปัญหานะถ้ามันเป็นยาหมอเขาจะพิจารณาเองว่าจำเป็นจะต้องหยุดหรือเปล่าหรือว่าลดขนาดหรือไม่ต้องหยุดก็ได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันสูงขนาดไหนนะครับดังนั้นถามหมอที่เขารักษาเราเลยนะครับก็จะตอบเราได้นี่แหละครับคุณลูกช้างเอานี่ลูกโป่งไปอีกคนหนึ่งนะครับติว NK Cell ให้ล่วงหน้าก่อนนิดๆหน่อยๆได้ไหมครับพรุ่งนี้จะเรียนอะไรทันเป็นต้นไว้ติวพรุ่งนี้แหละนะครับเราไปเรียนเลยเราไม่ต้องรู้ก่อนก็ได้นะครับหรือเราลองไปถาม ChatGPT ก็ได้นะครับง่ายๆเลยถาม ChatGPT ว่า NK Cell คืออะไรกรุณาพูดมาให้เราฟังหน่อยนะครับก็จะได้คร่าวๆนะครับมันก็เป็นเซลล์หนึ่งนี่แหละนะครับ มีหน้าที่ทำลายสิ่งต่างๆที่มันไม่สมควรจะอยู่ในโลกใบนี้นะครับอืม Citalofloxacin ฆ่าเชื้อกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพลียมากอยากนอนอย่างเดียวมีคันเกาแล้วเป็นผื่นแดงๆสามารถรับมือคันฮะยังสามารถรับมือได้คันเป็นพักๆไม่นานถือว่าปกติไหมครับปกติดีครับถ้าทานครบโดสแล้วมันเกี่ยวกับยาเนี่ยมันก็จะเดี๋ยวมันก็หายไปเองแต่ถ้ามันไม่เกี่ยวกับยาต้องไปหาเหตุผลอื่นนะอืม 1เดือนแล้วที่แขนข้างที่ฉีดไข้หวัดใหญ่ยังยกแขนแล้วยังเจ็บอยู่อันนั้นต้องรีบยกแล้วล่ะเพราะถ้าคุณไม่ยกมันนะมันจะเป็นการเป็นไหล่ติดแล้วคราวนี้ต้องไปผ่าหรือไปกายภาพแล้วเจ็บอีกต่างหากนะครับต้องรีบยกมันเสียคนส่วนใหญ่ที่ฉีดวัคซีนแล้วมันมีอาการปวดไหล่แล้วยกไม่ขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะคุณไม่ยกมันตั้งแต่แรกวันแรกเนี่ยคุณต้องกินยาแก้ปวดเข้าไปก่อนแล้วยกมันเลยยกแล้วทำอะไรบ่อยๆเลยนะครับถ้ามันเจ็บในวันแรกเอาน้ำแข็งประคบแล้วก็สามารถเคลื่อนไหวมันได้ปกตินะครับ แต่ถ้าคุณไม่ยอมทำเลยเนี่ยนิดหนึ่งก็ปวดนิดหนึ่งก็เจ็บก็ไม่ยกเนี่ยปล่อยไว้สักพักหนึ่งคราวนี้แหละยกไม่ขึ้นเลยมันจะเป็นอย่างงี้แหละนะดังนั้นต้องรีบแล้วตอนนี้ต้องรีบเคลื่อนไหวมันเสียนะครับใช้ยาแก้ปวดได้นะครับต่อมอะดรีนอยด์เราเสื่อมจะฟื้นฟูได้อย่างไรต่อมอะดรีนอยด์มันไม่มีเสื่อมครับมันเป็นของมันอย่างงั้นนั่นแหละแล้วเราฟื้นฟูอะไรมันไม่ได้ครับนะครับในร้านลูกช้างเปิดเพลงอะไรก็ปกติช้างเนี่ยเขาไปที่ไหนเขาต้องเปิดเพลงช้างเลยเขาจะเปิดเพลงอะไรใช่ไหมครับ มีอยู่เพลงเดียวนี่แหละนะครับอาจจะเป็นคนละเวอร์ชันเวอร์ชันแรปเวอร์ชันอะไรก็แล้วแต่นะครับเคยฟังทบไม่รู้จักอะไรนะครับกองทัพบกหรือเปล่าครับวิวัฒนาการบอกว่าคนวิวัฒนาการมาจากปลามีหนังสือแปลชื่อในคนมีปลาในซาในขามีครีบด้วยล่ะคนวิวัฒนาการมาจากปลา อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็ต้องไปดูเรื่องของการวิวัฒนาการแบบจริงจังเลยไม่ใช่ไปฟังคนอื่นเขามานะเพราะว่าของพวกนี้มันมีแบบเชิงวิชาการจริงๆกับคนที่แบบคิดอะไรของตัวเองขึ้นมาเนี่ยอันนี้ไอ้พวกเนี้ยเชื่อไม่ได้นะแล้วจะทำให้เรางงด้วยนะ
ไอ้เรื่องนี้ผมยังไม่เคยไปอ่านนะคนวิวัฒนาการมาจากปลาแต่ต้องบอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ยปัจจุบันวิวัฒนาการเนี่ยเราก็คิดว่ามันมาจากน้ำทั้งนั้นแหละนะครับดังนั้นถ้ามันกลายเป็นปลาก่อนคนก็อาจจะใช่นะแต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าซิงค์สำหรับการเป็นสิวสามารถช่วยได้จริงหรือเปล่าไม่แน่เหมือนกันนะครับบางคนช่วยบางคนไม่ช่วยเลยนะครับ กินกี่มิลลิกรัมก็ตั้งแต่15มิลลิกรัมขึ้นไปก็น่าจะนะถ้ามันจะช่วยได้นะก็15มิลลิกรัมนะครับหรือ25หรือ50ก็ได้ซิงค์มันมีหลายขนาดแล้วแต่ว่าเรากินตัวไหนนะครับแต่บางคนก็ไม่ช่วยอะไรเลยถ้าเรากินไปสักแบบ2อาทิตย์ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยก็เลิกกินได้เลยนะครับอืม เหล้าบ๊วยทานเองอันตรายดองเหล้าบ๊วยทานเองอันตรายไหมถ้าคุณดองเป็นก็มักจะไม่อันตรายนะครับขั้นตอนการดองน่ะคือมันขึ้นอยู่กับคุณเอาเหล้าที่ไหนมาดองถ้าคุณเอาเหล้าปกติที่มันมีวางขายอะมีติดฉลากมีกรมสรรพสามิตมีอะไรพวกนี้มาดูแลเนี่ยนะอันนี้ก็ไม่ได้อันตรายอะไรคุณก็เอาบ๊วยใส่เข้าไปนะแต่ถ้าเกิดคุณทำเหล้าเองตั้งแต่แรกเลยต้มตั้งแต่มันยังไม่เป็นเหล้าเลยเอาอะไรสักอย่างมาต้มอะไรเงี้ย อันเนี้ยถ้าคุณต้มเป็นนะคุณคงไม่มีปัญหาหรอกแต่ถ้าคุณต้มไม่เป็นเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับตรวจสุขภาพประจำปีเจาะเลือดเอ็กซเรย์ปอดตรวจฉี่ควรตรวจอะไรเพิ่มไหมครับไปฟังคลิปเรื่องตรวจสุขภาพประจำปีเลยครับผมมีบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าควรจะตรวจอะไรนะใส่เสื้อตรงกับวันเลยก็อาจจะใช่ก็ได้นะครับหาง่ายดีทำธุระให้เสร็จก่อนดีเลยครับถ้าเราปวดเราควรจะรีบเข้าไปจัดการตัวเองเสียก่อนนะครับไม่งั้นมันอาจจะระเบิดได้นะมันไม่ดีนะครับ วิ่งมาเดินแล้วดื่มน้ำเย็นสามารถวูบได้จริงไหมครับไม่จริงครับถ้าเหนื่อยแล้วหยุดทันทีเลยไอ้เงี้ยอาจจะวูบได้นะครับดังนั้นเขาถึงต้องชะลอนะครับไม่ใช่ว่าวิ่งมาเร็วๆแล้วหยุดกึกเลยอันเนี้ยไม่ได้นะน่าจะมีปัญหานะครับความดันสูงขนาดไหนถึงต้องรีบไปโรงพยาบาลถ้ามันสูง180 110ขึ้นไปเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลนะครับเป็นซึมเศร้าเรียนแพทย์ไหวหรือเปล่าก็ต้องรักษานะครับถ้ายังไม่รักษาไม่ไหวแน่นอนรับรองคุณซึมเศร้าแย่แน่ๆนะครับต้องรักษาก่อน ทาน Lyrica นานๆอาจจะเป็นซึมเศร้าอันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับอืมไม่น่าเกี่ยวหักดิบจะเป็นอะไรไหมอาการที่คุณกิน Lyrica กดไว้ก็จะโผล่ขึ้นมาทันทีนะครับเชื้อรารักษายังไงนานหรือเปล่าขึ้นอยู่กับเป็นที่ไหนครับแล้วจะนานหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเชื้อราอะไรถ้ามันเป็นที่เล็บอย่างเงี้ยก็อาจจะนานหน่อยนะหลายอาทิตย์เลยแหละนะครับบางทีก็เป็นเดือนถ้านิ้วเท้าเนี่ยก็อาจจะ3 เดือนถ้านิ้วมือเนี่ยอาจจะสักเดือนครึ่งประมาณนั้นนะครับ กินยาไขมันสูงมาหลายปีตอนไขมันเหลือ79ยังต้องกินยาต่อหรือเปล่าต้องกินยาต่อครับเพราะว่าคุณต้องทราบก่อนว่าคุณกินเพราะว่าอะไรมีโรคความเสี่ยงอยู่แค่ไหนนะครับโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าเราจะหยุดยาเนี่ยเราจะไม่หยุดทันทีเราจะค่อยๆลดก่อนแล้วก็มาเจาะเลือดดูว่าไขมันของเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่เราคุมได้ไหมถ้าคุมไม่ได้ปุ๊บก็แปลว่าอ้าวเราก็ไม่ได้เนาะเราก็ต้องกลับไปกินใหม่เหมือนเดิมนั่นแหละ MDD รักษานานแค่ไหนเดือนเหนื่อยนี่ถามหมอโรคซึมเศร้าเลยครับ Major Depressive Disorder ต้องถามหมอโรคซึมเศร้านะยาเนี่ยน่าจะเห็นบอกว่าน่าจะอย่างน้อย6เดือนถึงปีหนึ่งอะอย่างน้อยนะมันมีอย่างมากด้วยก็คือพวกที่คิดลบอยู่ตลอดเวลาทำยังไงมันก็ไม่สามารถเอาออกไปจากสมองเราได้พวกเนี้ยก็ต้องกินยาไปตลอดตราบใดก็ตามที่ยังมีความคิดลบแบบนั้นอยู่นะครับขอบคุณคุณพริมนะครับที่สนับสนุนเป็นกุหลาบมานะครับอืม อาหารเสริมหลายชนิดพร้อมกันอันตรายต่อตับไตหรือเปล่าบางทีอาจจะอันตรายได้นะครับมีเอไอเป็นหน้าผมมาตอบคำถามแทนผมไหมก็อาจจะมีก็ได้นะครับถ้ามีอะผมเนี่ยจะทำค้างไว้เลยเปิดมันไว้24ชั่วโมงเลยนะครับจริงหรือไม่ที่ subconscious mind สามารถใช้กับ theory of law of attraction ให้เกิดในสิ่งที่เราต้องการ มันทำให้เกิดในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้หรอกครับแต่ว่ามันสามารถดึงดูดสิ่งที่มันคล้ายกันเข้ามาได้เช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็จะดึงสิ่งต่างๆที่ทำให้เป็นความสุขเพราะว่าคุณมองโลกในแง่ดีตลอดเวลานะครับของที่มันดีๆมันก็จะเข้ามานะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วสิ่งที่คุณต้องการนะครับอ่าสิ่งที่คุณต้องการคือคุณต้องการมีรถเบนซ์ที่สามารถขับได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วราคาสร้างมันอยู่ที่100 ล้านบาทเนี่ยแล้วคุณมีเงินอยู่แค่1 ล้านบาทมันก็จะไม่มีทางเป็นจริงได้ในช่วงชีวิตนี้ของคุณนะครับต่อให้คุณมี law of attraction ยังไงรถเบนซ์มันก็ไม่มาอยู่ดีนะครับอืมนั้นสามารถใช้ได้แค่บางอย่างเท่านั้นนะฮะการมี subconscious mind ที่ดีเนี่ยมองโลกในแง่ดีหรือว่าเราต้องการอะไรสักอย่างมากๆมันจะส่งผลทำให้เราเนี่ยพยายามขวนขวายหามันมาให้ได้โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะฮะ อรุณสวัสดิ์โชคดีลงไลฟ์ก่อนทำงานนะครับคุณสรินก็ตั้งใจทำงานให้สนุกนะครับตรวจหามะเร็งปอดใช้สิทธิประกันสังคมได้หรือเปล่าได้ครับแต่ต้องมีความเสี่ยงที่เข้าเกณฑ์นะครับอายุเกิน55ขึ้นไปสูบบุหรี่มาเกิน20แพ็กเยียร์นะครับแล้วก็อ่ายังอยู่ในช่วงเลิกบุหรี่ไม่เกิน20ปีนะพวกนี้ก็สามารถทำการตรวจได้แต่ถ้าเกิดไม่เข้าเกณฑ์พวกนี้ก็ตรวจไม่ได้ครับต้องเสียตังค์เองนะฮะ แมวแมวตายด้วยโรคปอดอักเสบเจ้าของจะติดโรคหรือเปล่าไม่ฮะอยู่ดีแล้วภาพดับไปเหมือนไฟตกในเสี้ยววินาทีอันตรายมากไหมครับอันตรายมากครับต้องไปโรงพยาบาลตอนนั้นเลยครับอาการเรอบ่อยรักษาอย่างไรเลิกกินอาหารกลุ่มที่มันมีกรดมีลมเยอะๆหรือแก๊สเยอะนะครับอาหารกลุ่มนั้นก็คืออาหารกลุ่ม FODMAPs นะครับ FODMAP ไปเซิร์ชใน Google แล้วก็อ่านเอาทั้งหมดเลยว่ามีอาหารตัวไหนแล้วก็เลิกกินมันซะนะฮะอืม ต้องไปดูด้วยว่าของอะไรที่คุณกินอยู่นะครับแน่ๆก็คือน้ำอัดลมอะต้องเลิกกินชัวร์ๆนะฮะแล้วเวลากินอาหารก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดแล้วไปเดินย่อยด้วยอย่าคุยเยอะเวลาที่คุณกินอยู่นะครับมันจะยิ่งทำให้เรอได้นะครับที่ทำงานให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ควรฉีดไหมครับควรมากเลยครับไม่เคยฉีดมาก่อนยิ่งสมควรยิ่งควรฉีดใหญ่นะครับใส่น้ำเกลือที่แขนแล้วเส้นเลือดแข็งเป็นจุดเกิดจากอะไรอันตรายหรือเปล่า เกิดจากการเกิดริ่มเลือดแล้วก็เส้นเลือดอักเสบบริเวณนั้นครับไม่ได้อันตรายอะไรให้เอาน้ำร้อนประคบเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นไม่ต้องน้ำร้อนน้ำอุ่นแล้วกันผ้าผ้าอุ่นๆประคบนะมันจะหายเองนะครับเคยดองลูกคลำกับวอดก้าน้ำตาลกรวดสีสวยเลยครับดีเลยครับดองเสร็จเอาไปรดต้นไม้เนาะลูกสาวอายุ15ตรวจพบว่าเป็น B12 สูงกว่า800เกินปกติไม่อันตรายเลยครับตรวจซ้ำแล้วยังสูงทุกอย่างปกติหมดไม่อันตรายอะไรเลยนะไม่ต้องสนใจด้วยนะพวกนี้มันเกิดจากแบคทีเรียในลำไส้เราสร้างมันเยอะเกินนั่นแหละถ้าไม่มีอาการทางลำไส้เช่นท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายไม่ออกถ่ายท้องเสียเยอะๆอาหารไม่ย่อยไม่ต้องยุ่งอะไรกับเขานะครับปล่อยไว้งั้นแหละนะ สิวขึ้นที่คอกรอบหน้าเยอะเกิดจากอะไรครับไม่สามารถตอบได้ครับก็จะต้องไปถามคุณหมอโรคผิวหนังนะฮะมันอาจจะมีอะไรที่มันเป็นไขมันอยู่ตรงนั้นเยอะก็ได้ดูแลความสะอาดหน้าตรงนั้นไม่ดีก็ได้นะครับมันก็เลยขึ้นมาเยอะนะฮะอาบน้ำหลังออกกำลังกายได้ไหมมันก็ควรจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วนะอาบน้ำก็ต้องอาบหลังออกกำลังกายอยู่แล้วนะยาหลอก placebo เกิดจากอะไรเราสามารถรักษาตัวเองได้มากแค่ไหนจากการจินตนาการภาพเอ่อยาหลอกเนี่ย มันมีมานานแล้วเพื่อทำการวิจัยนะครับมันก็ต้องมีการเปรียบเทียบเพราะว่าคนมันมโนไปเองเยอะมากนะครับแล้วก็หลายครั้งเนี่ยมันจะทำให้คนถ้าคนเชื่อว่าเรื่องนั้นจะหายจริงๆเนี่ยกินเข้าไปบางทีก็หายแล้วนะแต่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้แค่ไหนเนี่ยตอบไม่ได้เหมือนกันมันก็แล้วแต่ว่าเรากำลังรักษาโรคอะไรนะครับเช่นมะเร็งอย่างเงี้ยกิน placebo ชาติหน้าก็ไม่มีทางหายนะมันก็ไม่มีทางดีขึ้นแน่นอนนะแต่แบบโรคปวดตรงโน้นปวดตรงนี้บางหลายๆครั้งใช้แล้วหายเหมือนกันนะครับอ่านหนังสือคนวิวัฒนาการมาจากลิงแล้วลิงวิวัฒนาการมาจากอะไรนะครับ ใช่ไหมต้องหาเจอนะครับทั่วโลกคนไปยากกันทั้งหมดมีความเกี่ยวกันได้นะครับตรวจสุขภาพประจำปีที่ศูนย์มักส่งคอนซัลต์ตั้งหลายแผนกส่วนใหญ่ไม่เป็นอะไรหมอที่เราไปพบก็บอกว่าศูนย์ตรวจขี้ตกใจจริงๆแต่ที่เขาทำไปเราจำเป็นต้องทำไปใช่หรือเปล่าที่เขาส่งไปก็จำเป็นต้องไปอะคุณรู้ไหมว่าหลายครั้งนะหมอที่เขาดูเรื่องของการตรวจสุขภาพทั่วไปเนี่ยคือบอกเลยว่าไม่รู้อะไรเลย เออไม่รู้อะไรเลยรู้แค่คร่าวๆอย่างเดียวนะครับพอมันลึกเข้าไปแม้แต่ลึกไปนิดเดียวเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นแหละไม่สามารถตอบได้แล้วอะอืมอันเนี้ยคือปัญหา
นะครับแล้วก็บางศูนย์นะถ้าคุณโชคดีได้หมอที่รู้เยอะหน่อยนะเขาก็อาจจะตอบคุณได้เยอะหน่อยแต่ว่าหมอคนที่ไม่ค่อยรู้เนี่ยเขาก็มาอธิบายคร่าวๆนี่มีตัวแดงต้องระวังเรื่องนั้นนิดๆหน่อยๆนะครับเรื่องระวังเรื่องอาหารนะแต่ถ้ามันมากกว่านั้นปุ๊บส่งทันทีเพราะข้อแรกเขากลัวว่าเขาจะพลาดอะไรเหมือนกันกลัวพลาดในสิ่งที่เขาไม่รู้นะครับกลัวพลาดว่าต่อไปแล้วมันเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆแล้วเป็นยังไงนะครับนี่แหละพวกนี้แหละนะก็จะส่งแหลกลานเลยนะ ซึ่งถ้าถามหมอเฉพาะทางเนี่ยบางอย่างเราก็ไม่ตรวจกันนะไม่รู้จะตรวจไปทำไมตรวจไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลยไม่ได้ช่วยทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ดีขึ้นไม่ได้คัดกรองอะไรทั้งสิ้นนะเราก็แบบไม่ตรวจนะอย่างที่อเมริกาเนี่ยจะไม่มีการตรวจคัดกรองด้วยเอ็กซเรย์ปอดนะเพราะเราไม่รู้ตรวจไปทำอะไรมันตรวจแล้วบอกอะไรไม่ได้แต่เมืองไทยโอเคอาจจะอรุอร่วยให้หน่อยหนึ่งเพราะว่าเมืองไทยวัณโรคเยอะใช่ไหมเดี๋ยวตรวจมันอาจจะเป็นมีใครเจอวัณโรคก็ได้นะครับ กินโปรตีนเกินจะมีผลเสียอะไรหรือเปล่าเหมือนมีคนถามอันนี้เยอะเกินไปแล้วนี่นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับยกเว้นถ้าเกิดคุณมีโรคไตหรือโรคตับอยู่ตั้งแต่แรกอันนั้นน่าจะมีผลเสียได้นะครับวิตามินตัวไหนปลอดภัยควรกินตลอดไม่มีตัวไหนปลอดภัยเลยครับแล้วก็ไม่มีตัวไหนควรกินตลอดควรกินที่มันมาจากอาหารให้เพียงพอนะครับ คนเราเนี่ยไม่ควรจะต้องกินอะไรเสริมสักอย่างถ้าเกิดคุณกินอาหารปกติได้ครบหมู่ครบถ้วนนะถ้าเกิดกินตัวไหนไม่ครบถ้วนก็กินในตัวนั้นเสริมเข้าไปนะครับถ้าคุณไม่รู้ว่าอาหารอะไรมันมีอะไรง่ายมากเลยครับหาในกูเกิลสิครับเดี๋ยวนี้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหรือเปล่าถ้ามาฟังยูทูบของผมได้ก็แปลว่าคุณใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเรียบร้อยแล้วครับแสดงว่าคุณจะต้องสามารถกดกูเกิลเข้าไปแล้วก็สามารถค้นได้เลยเช่นเราอยากจะรู้ว่าวิตามินเอมันอยู่ในไหนเราก็ค้นหามันก็โผล่ขึ้นมาให้คุณเห็นแล้วไม่ได้ยากเลยนะฮะ หรือทีนี้ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณก็ถาม ChatGPT ก็ได้บอกว่าถ้าเกิดว่าเรากินอาหารประมาณนี้คุณก็ยกอาหารที่คุณกินที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์อะคุณจดมาไว้ทั้งทุกมื้อแล้วกันแล้วก็พิมพ์อันนั้นเข้าไปอาหารกลุ่มนี้ที่เรากินมาตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยอ่ามันขาดวิตามินหรือขาดเกลือแร่หรือขาดอะไรสักอย่างไหมต้องกินอะไรเสริมหรือเปล่าง่ายมากเลยคุณก็ถามคำถามแค่นี้เข้าไปมันก็ตอบมาให้คุณแล้วนะเดี๋ยวนี้หาข้อมูลไม่ได้ยากเลยนะครับ ผ่าเต้านมด้านขวา6ปีแล้วทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาดที่โรงพยาบาลที่อังกฤษช่วงนี้ปวดตามไหล่ตามคอผลจากการมีเต้านมข้างเดียวหรือเปล่ามักจะไม่ใช่นะครับผลจากการทำความสะอาดนี่แหละครับมันหลายท่ามันก็ทำให้เรามีอาการเจ็บปวดได้นะครับอายุ70ออกกำลังกายเป็นคนที่แข็งแรงหัวใจเต้นถึง130แล้วออกกำลังกายหนักทำคาร์ดีโออยากทราบว่ามีคำแนะนำที่ควรบอกให้เขาเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายให้อยู่ทางสายกลางไหมครับไม่มีครับอย่างนั้นน่ะดีแล้วนะถ้าเขาทำอย่างนั้นมาตลอดเนี่ยปล่อยเขาทำไปนะฮะ กราฟเปอร์เพนตินกินต่อกัน3เดือนจะมีปัญหาต่อตับต่อไตไหมครับไม่มีครับพังผืดเกิดจากอะไรมีวิธีรักษาไหมพังผืดเกิดจากการอักเสบสักอย่างที่มันไปจนสุดทางแล้วไม่มีวิธีรักษาครับทำให้พังผืดหายไม่ได้นะครับกาแฟดำใส่มะนาวดีหรือเปล่ามันไม่น่าอร่อยนะครับแต่ถ้าอยากจะลองกินดูก็ได้นะครับมันมีแต่กาแฟใส่ส้มเนี่ยเคยเห็นอยู่นะถ้าผมอยู่ในจักรวาล Marvel จะเลือกให้ตัวเองเกิดเป็นตัวละครตัวไหนอันนี้ผมก็ไม่เคยดูด้วยสิครับดูไม่ครบมันเดี๋ยวเราตัดสินใจแล้วก็ตัวไหนที่มันเก่งสุดเอาตัวนั้นแหละนะเออ ไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีเหมือนกันนะครับความดันตัวบน130ตัวล่าง60อันตรายอย่างไรก็ปกติดีนะครับทานยาลดความดันนาราพิล10ตอนเช้าวันละครั้งต้องปรับอย่างไรไม่ต้องปรับอะไรแล้วครับอย่างนั้นก็โอเคอยู่นะครับที่เหลือก็ไปออกกำลังกายสม่ำเสมอนอนพักผ่อนเพียงพอทานอาหารให้สมดุลนะครับทานน้ำให้มันเพียงพอต่อวัน2ลิตรขึ้นไปนะครับไปอยู่กับธรรมชาติบ้างอย่าใช้สารเสพติดนะครับอยู่ในสังคมที่มันควรอยู่นะเหมือนคนทั่วไปขอบคุณคุณอิสริยานะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้นี่ลูกโป่งนะ ตื่นกลางคืนตลอดแก้ไขยังไงดีครับไปฟังคลิปเรื่องของการนอนไม่หลับของผมนะครับมีพูดไว้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องรู้ด้วยคุณตื่นมาทำอะไรตื่นตลอดตื่นคือกี่ครั้งตื่นครั้งเดียวแต่มันทุกคืนหรือตื่นคืนละ2ครั้งหรือตื่นคืนละ10ครั้งตื่นมาทำอะไรตื่นเฉยๆต้องมาเข้าห้องน้ำตื่นเพราะปวดปัสสาวะตื่นเพราะมันร้อนตื่นเพราะมีอะไรมากระตุ้นตื่นเพราะเสียงดังอะไรนิดหน่อยก็ตื่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าต้องหาเหตุผลว่าคุณตื่นยังไงนะครับต้องเล่าประวัติให้ชัดเจนนะครับ อืมยาชุดที่หลอกขายคนแก่ตามต่างจังหวัดมันคืออะไรบ้างตอบไม่ได้เลยครับเพราะมันแปลว่ายาชุดมันแปลว่าใครอยากจะเอาอะไรใส่เข้ามาในชุดนั้นมันก็แล้วแต่คนใส่เลยครับคุณอยากจะใส่อะไรก็ยัดเข้าไปในนั้นน่ะทั้งหมดเนี่ย
แล้วมันไม่ได้มียาชุดเดียวเสียหน่อยอันนี้ยาชุดแก้ปวดเมื่อยยาชุดแก้หวัดยาชุดแก้ปวดหลังยาชุดแก้ท้องเสียเนี่ยมันมีแบบใส่อะไรเข้าไปในนั้นบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนั่นแหละเราถึงไม่ให้คนเอาไปใช้นะครับ Cyclosporin หยอดตาใช้นานๆไม่มีผลเสียอะไรครับหมอเคยบอกมี small gallbladder มีผลต่อร่างกายไม่มีผลอะไรเลยครับดู Simpsons แล้วเขาว่าทำนายได้ตรงแม่นเช่นทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดีก็คนก็พูดกันเรื่องนี้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างนั้นนะหมอหลายช่องบอกให้กินโปรตีนเยอะๆลดความอ้วนไขมันลดความดันลดลงก็ถ้าคุณกินอย่างอื่นเยอะเหมือนเดิมเนี่ยกินโปรตีนเยอะยังไงมันก็ไม่ได้ช่วยนะครับการกินโปรตีนมันอาจจะไปช่วยทำให้คุณลดอาหารประเภทอื่นได้นะฮะอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับแต่กินโปรตีนเยอะๆไม่ได้ทำให้คุณแบบอย่างนั้นได้นะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะอืม วันนี้ฟังคลิปเรื่องน้ำท่วมกำลังเป็นผู้ประสบภัยพอดีเลยก็เป็นกำลังใจให้นะครับคลิปน้ำท่วมในวันนี้ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็ถ้าคนที่เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฟังแล้วอาจจะได้ประโยชน์หน่อยแต่ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมทำเนี่ยมันต้องไม่ค่อยมีคนสนใจคุณรู้ไหมว่าทำไม คนเราเนี่ยถ้าไม่ใช่ปัญหาของตัวเองเขาจะมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่แล้วนี่แหละครับที่เหตุผลที่ว่าทำไมเวลาเรามีน้ำท่วมขึ้นมาทีหนึ่งมันถึงไม่ค่อยมีคนช่วยเหลือกันนะครับแล้วนี่ก็เหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ว่าทำไมประเทศไทยมันถึงน้ำท่วมอยู่ทุกวันเพราะว่าคนที่เขาไม่โดนน้ำท่วมเนี่ยเขาไม่สนใจคุณยังไงครับเขาไม่สนใจเขาเลยไม่ปรับปรุงทั้งที่มันเกิดอยู่ทุกปีแต่ก็ไม่เกิดการจัดการอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นสักทีหนึ่งนะครับนี่แหละ นะแสดงถึงตัวตนที่คนไม่สนใจแล้วผมทำนายไว้เลยนะว่าคลิปน้ำท่วมของผมเนี่ยคนดูน้อยรับรองได้เลยผมรู้ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะทำคลิปแล้วว่าคนจะไม่ค่อยดูเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเราอยู่ในกรุงเทพไม่มีปัญหานะครับเราจะไม่มีปัญหาอะไรนะอยู่ในเมืองใหญ่ๆไม่มีปัญหาต่อให้มีปัญหามันก็มีอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายท่วมแล้วกรุงเทพเคยท่วมแบบเป็นอาทิตย์ไหมเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอย่างนี้ไหม ยาก มันมีในสมัยก่อนแหละท่วมหลายวันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดเนี่ยท่วมโอ้โฮยาวนานมากมายเลยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ได้สนใจกันเท่าไรอย่างดีคืออะไรอย่างดีก็มีคนตั้งกองทุนไปบริจาคแล้วก็สนับสนุนด้วยเงินกันไปแต่เราไม่ได้สนใจหรอกว่ามันยังไงเพราะมันเป็นปัญหาไกลตัวเราไม่สนใจว่าถ้าน้ำท่วมเกิดอะไรขึ้นเราก็ไม่รู้นะเดี๋ยวรอให้มีน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพมหานครเยอะๆเสียก่อนแล้วรอคนป่วยเดี๋ยวตอนนั้นมันก็มาดูคลิปของผมเองนั่นแหละ แต่ผมการันตีได้ว่าเหตุผลเป็นเพราะอย่างนี้นะครับญาติผู้ใหญ่เกร็งช็อกหมดสติไป15นาทีเป็นครั้งที่4เพราะเครียดทำให้เป็นอัลไซเมอร์ไม่เกี่ยวเลยครับแต่ต้องไปหาหมอเลยว่าทำไมเป็นเช่นนั้นได้นะครับเครียดเฉยๆไม่ควรจะช็อกหมดสตินะครับเป็นตรงพุงเชื้อราต้องใช้ยากินกับยาทาอะไรบ้างครับถ้าเป็นตรงพุงนะมักจะใช้แค่ยาทาอย่างเดียวนะครับเช่น Clotrimazole เป็นต้นนะครับทาไปจนกว่ามันจะหายไปเลยอะบางทีก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ที่สำคัญต้องแน่ใจก่อนว่ามันใช่เชื้อราจริงๆ ต้องให้หมอวินิจฉัยถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจว่าเป็นเชื้อรานะคุณทาชาติหน้าก็ไม่หายนะแล้วถ้าเป็นเชื้อราเนี่ยต้องทำให้มันแห้งตลอดเวลาถ้าเกิดคุณเนี่ยมีพุงที่มันชื้นเช่นพุงใหญ่มากแล้วมันเป็นอยู่ตรงใต้ขอบพุงที่มันติดกับผิวหนังอันนั้นน่ะคุณต้องหาผ้าไปซับนะครับหาผ้าไปซับให้มันแห้งตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่มันชื้นเนี่ยเชื้อราก็มาต่อให้คุณทายายังไงมันก็ไม่หายอยู่ดีนะมาอย่างผู้หญิงเนี่ยจะเป็นใต้ราวนมผู้ชายบางคนเป็นใต้รักแร้นะครับ พวกนี้ใช้ยาทามันก็หายนะยาทา Clotrimazole ก็หายนะหรือยากินบางทีก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ตราบใดที่มันชื้นเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นใหม่เหมือนเดิมนะครับกระดูกสันหลังทรุดถ้าผ่าตัดโอกาสกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติมีเยอะหรือเปล่าอันเนี้ยต้องสอบถามหมอคนที่เขาผ่านะครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่ามันทรุดเยอะทรุดไม่เยอะแล้วก็ผ่ายากหรือง่ายอย่างไรนะครับต้องสอบถามหมอคนที่เขาผ่านะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามันคุ้มค่าที่จะผ่าหมอถ้าผ่าตัดเนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วว่าโอเคคุ้มทำแต่ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ย ต้องกายภาพดีๆเลยเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับหลายคนถ้าไม่กล้ากายภาพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแย่ได้นะครับในอินเทอร์เน็ตอ่านในอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ค่อยน่าเชื่อถือเพราะว่าถ้าอ่านในอินเทอร์เน็ตเขาอ่านเนี่ยอาจมีผลข้างเคียงเป็นซึมเศร้าคำว่าอาจก็แปลว่ามีหรือไม่มีก็ได้ถูกไหมแล้วถ้าใช่มันมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกิน
gabapentin แล้วคุณเป็น major depressive disorder ไปเลยอย่างนั้นน่ะอันเนี้ยไม่ใช่เพราะ gabapentin แล้วครับเพราะตัวคุณเองนี่แหละที่ทำให้เป็นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็น major depressive disorder อยู่แล้วแล้วคุณไปกิน gabapentin แล้วมันรู้สึกแย่มากกว่าเดิมนะอันเนี้ยเพราะ gabapentin นะเทคนิคในการดูงั้นโดยทั่วไปเวลาหมอเขาอ่านข้อมูลพวกเนี้ยเขาจะไม่ใช่อยู่ๆแบบอินเทอร์เน็ตบอกแบบนี้หนังสือบอกแบบนี้มันก็ใช่เลยไม่เราต้องมีการมาพิจารณาเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับลูกชายอายุ13ผดคล้ายหัวใหญ่คล้ายสิวขึ้นที่หน้าอกหลังไปหมดเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเปล่าเกี่ยวนะไม่ใช่ผดอันนั้นน่าจะสิวจริงๆนะครับไปตรวจเลยครับนอนไม่หลับมีวิธีแนะนำไหมครับมีครับไปฟังคลิปเรื่องของการนอนไม่หลับของผมนะครับบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะบอกไว้อย่างละเอียดเลยว่าต้องทำยังไงบ้างก็ไปฟังคลิปนั้นดูแต่ที่เพิ่มจากคลิปนั้นก็คือก่อนนอนเนี่ยนอกเหนือจากเขียนสิ่งที่เรากังวลในใจออกไปแล้วก็ให้ทำ breath work นะครับคือหายใจเข้านับ4วินาทีค้างไว้กลั้นค้างไว้7วินาทีแล้วก็หายใจออก8วินาทีทำแบบเนี้ยซ้ำๆไปเรื่อยๆมันจะหลับได้เองนะครับอืม ควรทำคือชาร์จแบตมือถือแล้วเสียบหูฟังไปด้วยกระแสไฟฟ้าสามารถเข้ามาในสมองไม่ครับมันไม่ทำให้เกิดแบบนั้นหรอกครับแต่ว่ามันจะทำให้โทรศัพท์มันร้อนมากนะครับถ้าเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อที่ไม่ค่อยดีหรือว่าอะไรที่ทำผลิตมาไม่ดีเนี่ยมันอาจจะระเบิดเลยก็ได้นะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ด้วยนะครับนอนทุกวันวันละ4ชั่วโมงเป็นอะไรไหมครับเป็นมันน้อยเกินไปนะครับข้อเสียของการนอนน้อยเกินไปทุกคนก็รู้อยู่แล้วผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าถ้านอนไม่พอมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับ แม่เป็นเบาหวานไตระยะ3เคยผ่าบายพาสแล้วทานยา Glipizide Ismo Clopidogrel Glavas ไม่รู้จักครับ Jardiance ECT ที่สงสัยรบกวน Jardiance มีผลทำให้น้ำหนักลดหรือเปล่าไม่เกี่ยวกันครับตรวจที่ไฟฟ้าหัวใจครั้งแรกไม่ปกติต่อมาไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาลปรากฏว่าปกติดีควรเชื่อการตรวจครั้งไหนครั้งที่มันปกติครับ อีกอย่างหนึ่งเวลามันไม่ปกติให้ถามหมอเขาเลยว่าอะไรที่ไม่ปกตินะถ้าคุณไม่ถามเนี่ยคุณก็ไม่มีทางรู้เพราะว่าผิดปกติอะไรก็ไม่รู้อย่างเช่นสมมุติว่าผมบอกว่าคุณเป็นคนที่ผิดปกติแต่ผมไม่บอกคุณผิดปกติยังไงคนอื่นเขามาฟังเขาจะว่าคุณว่าเป็นยังไงล่ะก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคุณผิดปกติยังไงเราบ้าหรือเปล่าเรามีไฝอยู่ตรงนี้ไหมหัวเรามันล้างไปครึ่งหนึ่งมีผมสีขาวกระจุกหนึ่งอะไรเงี้ยนั่นคือความผิดปกตินะครับแต่ว่าแต่ละอย่างมันก็ไม่เหมือนกันเลยดังนั้นต้องสอบถามมาด้วยว่ามันเป็นอะไรนะครับเป็น Tonsil แล้วคำก้อนที่คอเกี่ยวไหมครับเกี่ยวครับถ้า Tonsil มันอักเสบ Tonsil เนี่ยมันไม่ต้องเป็นนะทุกคนเป็นอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนเกิดมามีต่อม Tonsil ดังนั้นใครเกิดมาไม่มีต่อม Tonsil นี่เป็นตัวประหลาดนะครับแต่ Tonsil เนี่ยมันจะอักเสบก็ได้นะครับถ้ามันอักเสบก็อาจจะมีต่อมน้ำเหลืองข้างๆที่คอมันโตได้ไม่แปลกใจนะครับอืมคลิปน้ำท่วมดูแล้วคนที่อยู่ในไลฟ์ผมแล้วก็ถ้าดูเป็นประจำเนี่ยอาจจะได้ดูหน่อยนะครับแต่ว่าคนทั่วๆไปอะเขาไม่ค่อยสนใจหรอกผมบอกคุณไว้เลยนะ ซึ่ง John's wort เสริมกับ anxiety depression ได้ไหมไม่ควรครับมันไม่ช่วยอะไรเลยนะเออดูคลิปน้ำท่วมแล้ววันนี้เขาแจ้งเตือนให้ย้ายของขึ้นที่สูงด้วยแล้วถ้าน้ำแล้งเนี่ยให้ย้ายของลงที่ต่ำหรือเปล่านะครับขุดดินแล้วเอาของยัดลงไปข้างล่างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ Black Hawk Eye ตาของ Yale สีดำอยู่กับครอบครัวแต่ไม่ค่อยเก่งมาก Doctor Strange ยุ่งจนแฟนแต่งงานใหม่ก็ไม่เป็นไร Thanos ดีดนิ้วจำไม่ได้ว่าหายไปแต่ Thanos หน้าตามันไม่ค่อยดีอะไม่ค่อยชอบอะโลกิตายแต่ว่าเดี๋ยวก็ฟื้นอยู่ดีน่าจะมีตัวอื่นแหละนะครับตัวอื่นที่มันอยู่ในการ์ตูนแล้วไม่ได้เอามาทำเป็นหนังนะครับถ้าหัวใจห้องล่างขาดเลือดจะมีอาการคล้ายกับโรคกรดไหลย้อนจริงหรือไม่จริงครับโดยเฉพาะหัวใจห้องล่างไม่ใช่ห้องล่างหรอกเอ่อมันคือผนังหัวใจด้านล่างเราจะเรียกว่า inferior wall นะครับเพราะว่าผนังหัวใจนะครับหัวใจมีห้องบนกับห้องล่างอยู่แล้วนะห้องล่างซ้าย
แต่ว่าห้องล่างซ้ายเนี่ยมันยังแบ่งเป็นผนังแต่ละข้างนะครับมี anterior wall คือผนังด้านหน้านะครับ inferior wall ผนังด้านล่างนะครับด้านใต้นะครับ lateral wall ผนังด้านข้างนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็มี posterior wall ผนังด้านหลังขึ้นกับเส้นไหนเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงตรงไหนมันตันนะครับถ้าเกิดว่าเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงในส่วน inferior wall มันมีปัญหามันตันมันตีบมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาการจะคล้ายกรดไหลย้อนนะครับ แล้วก็มักจะเจอในคนที่เป็นผู้หญิงอายุเยอะ ถ้าผู้หญิงอายุเยอะแล้วมีอาการแน่นหน้าอกเหมือนกรดไหลย้อนขึ้นมานะลมตีขึ้นเนี่ยป้าแก่ๆชอบบอกแหละลมตีขึ้นมันดันมันโอ้โฮอึดอัดมากเลยเหงื่อตกเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ต้องไปโรงพยาบาลแล้วไม่ใช่กรดไหลย้อนนะคุณต้องไปตรวจโรคหัวใจให้แน่ใจก่อนว่าไม่เป็นนะครับถ้าไม่เป็นแล้วค่อยว่ากันว่าเป็นกรดไหลย้อนจริงหรือเปล่าเนาะกระดูกเสื่อมที่เอวควรระวังรักษาอย่างไรดีตัวหนักไม่ค่อยเกินอายุ65ก็ถ้าเกิดว่าน้ำหนัก ตัวหนักเดินไม่ค่อยได้ ถ้าตัวหนักเนี่ยต้องลดน้ำหนักก่อนเป็นวิธีเดียวเลยครับแล้ววิธีลดน้ำหนักที่ดีที่สุดคือไม่ต้องกินมันเยอะนะครับเรากินอะไรให้ลดลงไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรายังกินของที่มันหวานอยู่เช่นผลไม้หวานๆเนี่ยนะครับน้ำหวานน้ำตาลทั้งหลายแหล่นี้เรางดไปให้หมดเลยอาหารต้องทำเองทุกมื้อถ้าเราอยากจะผอมนะครับทำเองทุกมื้อยังไงเรากินผักเข้าไปเยอะที่สุดนะครับผักให้เยอะเข้าไว้อาหารเนี่ยก็เป็นอาหารที่มันเป็นอาหารสดแล้วมาปรุงแล้วมากิน เวลาเราปรุงเนี่ยอย่าไปใส่น้ำตาลซอสต่างๆก็อย่าไปใส่ด้วยเช่นกันนะครับอาหารเนี่ยตอนแรกมาถึงให้กินน้ำเข้าไปก่อนเลยกินน้ำสักแก้วหนึ่งกินผักเข้าไปเยอะๆแล้วตามด้วยอาหารเน้นพวกโปรตีนต่างๆนะครับเนื้อสัตว์โปรตีนจากปลาโปรตีนจากถั่วพวกเนี้ยเน้นเข้าไปเลยนะครับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยข้าวกินได้แต่อย่าไปกินมันเยอะนะฮะอืมถ้าออกกำลังกายไม่ได้เนี่ยทำอย่างงี้มันก็น้ำหนักลดได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันอาการหนักก็ไปหาหมอดูนะ ลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายจาก Cardio Weight Training โดยกินโปรตีนถึงกล้ามเนื้อจะไม่สูญเสียใช่ไหมครับใช่ครับแต่ไม่เสมอไปนะคาร์ดีโอถ้ามากจนเกินไปเนี่ยอย่างเช่นต่อให้คุณกินโปรตีนถึงยังไงกล้ามเนื้อก็สูญเสียเช่นนักวิ่งมาราธอนเป็นต้นนะครับพวกนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้าวิ่งมาราธอนระดับโลกเขาต้องมีนักโภชนาการคอยดูแลอยู่แล้วแหละถูกไหมเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีคนดูแลเขามีคนดูแลอย่าง Eliud Kipchoge อย่างเงี้ยก็มีคนดูแลเรื่องพุงเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องของการกินให้เพียงพอแต่คุณดูกล้ามเนื้อเขาสิ มันฝ่อนะฮะเป็นแบบนั้นแหละป้าอายุ70โดนแมวระบบปิดที่บ้านกัดเข้าเส้นเลือดดำเลือดพุ่งแมวฉีดยาคุณป้าไม่เคยฉีดจะเป็นอะไรเป็นครับเขาไม่ยอมไปฉีดวัคซีนก็ระวังดีๆแล้วกันผมไม่รู้ว่าแมวระบบปิดนี่มันจะมีเชื้ออะไรอยู่หรือเปล่านะแล้วมันปิดแน่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับอืมคอเลสเตอรอลกับ LDL สูงเกินกินอัลวัต40แต่บางครั้งก็กินอาหารไขมันสูงบ้างเล็กน้อยได้ไหมครับก็ได้ครับตราบใดก็แล้วแต่ที่มันคอเลสเตอรอลกับ LDL ของคุณไม่สูงจนเกินไปแล้วยาเอาไม่อยู่นะถ้ายาเอาไม่อยู่งั้นก็ไม่ได้แล้วโทรศัพท์ไม่ร้อนก็ไม่เป็นไรครับวิตกกังวลถ่ายทอดสู่พันธุกรรมได้ไหมมีส่วนนะครับหมอนหายไปไหนอยู่ข้างหลังครับคลิปน้ำท่วมมีเรื่องที่คิดไม่ทันคิดหลายเรื่องเลยก็มันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นหลักเลยนะครับคนที่อยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องน้ำท่วมอย่างดีก็แค่บ่นโอ๊ยรถติดจังเลยไปทำงานลำบากจังเลยแค่นั้นเลยนะครับมันไม่ได้แย่อะไรขนาดที่ต่างจังหวัดที่แบบมันไปไหนไม่ได้เลยรายได้ก็หาไม่ได้นะครับไฟก็ดับนะแย่กว่าเดิมอีกนะครับทอนซิลอักเสบกลางคืนมีเหงื่อออกเล็กน้อยก็ไม่น่ามีอะไรที่น่ากังวลก้อนที่หลังคอมันเกี่ยวกับต่อมน้ำเหลืองไหมหลังคอไม่น่าใช่ต่อมน้ำเหลืองครับไม่รู้ว่าก้อนมันเป็นยังไงควรจะไปตรวจก่อนนะครับ ทอนซิลอักเสบดื่มน้ำอุณหภูมิห้องหรือไม่ก็น้ำเย็นเข้าใจดื่มน้ำอะไรก็ได้ครับเหมือนกันนะครับอยากทราบเรื่องการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่คอถามหมอคนที่เขาจะผ่าเลยครับเพราะมันขึ้นอยู่กับต่อมมันอยู่ตรงไหนวิธีก็คือกรีดเปิดผิวแหวกมันออกหาต่อมน้ำเหลืองให้เจอตัดมันออกแค่นั้นเลย
นะไม่ได้มีอะไรพิเศษพิสดารนะทำไมหัวใจแต่ละผนังบนผนังล่างซ้ายขวาต้องมีเรียกชื่อเลือกเฉพาะด้วยอ้าวก็คุณยังมีการเรียกผนังเฉพาะเลยเนี่ยคุณยังเรียกผนังบนผนังล่างผนังซ้ายผนังขวาอยู่เลยทำไมต้องมีเลือกชื่อเลือกเฉพาะล่ะเพราะมันจะได้รู้ไงเราพูดถึงผนังตรงไหนอยู่จริงไหมครับง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไมเกรนเรื้อรังมีโอกาสเส้นเลือดสมองแตกหรือเป็นหนักไหมครับมีครับเสี่ยงเส้นเลือดสมองแตกครับแล้วก็เสี่ยงเส้นเลือดสมองตีบด้วยเช่นกันนะฮะดังนั้นกรุณาไปรักษาให้เรียบร้อยด้วยนะเรื่องของการรักษาไมเกรนผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ฟังคลิปนั้นนะขอบคุณคุณอิ๋วสังสนิทนะครับส่งกุหลาบมาอย่างเยอะเลย45 46จะกดให้ได้500ดวงใช่ไหม50ก็พอแล้วครับนะ พังผืดที่จอประสาทตาไม่ผ่าตัดตาจะบอดหรือเปล่า อันนี้ต้องถามหมอตานะครับว่าเป็นพังผืดแบบไหนแล้วมันไปทำอะไรที่จอประสาทตานะครับปัสสาวะไม่สุดในขณะอาบน้ำผ่านไป2นาทีสามารถปัสสาวะได้อีกปกติไหมครับปัสสาวะชั่วโมงละครั้งอันนี้ไม่ปกติแล้วครับควรจะต้องไปตรวจดูนะครับผมออกกำลังกายแบบ VO2 Max ไหมอ่าบ้างนะครับบ้าง ก็ผมก็ออกกำลังกายจนเหนื่อยที่สุด เช่นบางทีก็วิ่ง Heart rate ผมเนี่ยถ้าเวลาผมวิ่งอะก็อยู่โซน5ตลอดเวลานะครับเฉลี่ยของผมก็จะอยู่ที่โซน4อย่างมากโซน4โซน5เนี่ยประมาณนี้แล้วบางอันก็เกิน100%ของ Heart rate ตัวเองไปอีกนะครับถ้าใครที่เป็นเมมเบอร์ก็จะรู้นะว่าผมออกกำลังกายแบบไหนสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ Vita Biotic Well Women ทุกวันดีหรือว่าอันนี้ไม่รู้จักเลยครับดังนั้นก็ต้องไปอ่านส่วนประกอบของมันว่ามันเป็นยังไงนะฮะถ้าเรื่อง Probiotic เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังในคลิปนั้นแต่ว่าผมจะไม่สอนวิธีในการไม่สามารถบอกยี่ห้อได้ว่ายี่ห้อนี้ดีหรือเปล่ายี่ห้อนั้นดีหรือเปล่ามันเป็นเรื่องของคุณที่จะต้องไปอ่านเอาเองนะฮะผมเคยสอนวิธีในการเลือกวิธีในการดูไปเรียบร้อยแล้วดังนั้นเราต้องไปพิจารณาเพราะว่าการที่ผมบอกมันคือการสนับสนุนแบรนด์นั้นซะส่วนใหญ่ดังนั้นนะ ผมก็จะไม่ค่อยชอบทำแบบนั้นนะครับไทรอยด์ต่ำมีอาหารที่ห้ามไหมไม่มีครับกินได้ทุกอย่างนะงดน้ำหวานเดือนเดียวลงไป10กิโลประมาณนั้นแหละฮะวัคซีน HPV ฉีด3เข็มป้องกันได้ตลอดชีวิตใช่ครับแต่ป้องกันได้เฉพาะ HPV ชนิดที่มันอยู่ในวัคซีนนะฮะถ้าใครที่เคยฉีดวัคซีนชนิด4ตัวมาก่อนอันนี้ก็กันได้แค่4อย่างเดี๋ยวนี้มันกันได้9อย่างก็ต้องไปฉีดตัวใหม่นะครับ ลูกกรุ๊ปเลือดเดียวกับแม่แสดงว่านิสัยกับจิตใจใกล้เคียงกับแม่มากกว่าพ่อหรือเปล่าเปล่าไม่เกี่ยวกันครับแม่ต้องฉีดวัคซีนเหมือนกันถึงจะไม่ให้เขาออกไปไหนใช่ฮะปวดท้องประจำเดือนกิน Ponstan ตลอดมีผลระยะยาวไหมถ้าปวดเฉพาะกินเฉพาะตอนเวลาปวดประจำเดือนเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ Skip breakfast ย่อยๆส่งผลต่อร่างกายอะไรบ้างครับก็แล้วแต่งานที่คุณทำนะฮะเช่นถ้าคุณเป็นคนที่ต้องทำงานแบบใช้แรงเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็แย่ได้นะผมเคยทำคลิปเรื่องของอาหารเช้ามันสำคัญจริงเหรอนะคุณลองไปฟังพวกนั้นดูนะเคยตอบไปแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดคุณ skip เป็นประจำทุกวันอะไรเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทานโปรตีนจากพืชเช่นถั่วเพียงอย่างเดียวไม่ทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์มีผลอย่างไรต่อร่างกายโปรตีนมันมักจะไม่พอนะครับ โปรตีนมักจะไม่พอแล้วก็สารต่างๆที่มันมีอยู่ในเนื้อเนี่ยคุณก็จะไม่ได้นะครับอืมเพราะว่าถ้าเกิดคุณลองไปดูนะครับโปรตีนจากพืชกับโปรตีนจาก Whey โปรตีนที่เขามากินเพิ่มกล้ามกันอะไรเงี้ยเวลาเล่นกล้ามเนี่ยถ้าเป็นโปรตีนจาก Whey เนี่ยกินนิดเดียวก็โอเคแล้วแต่โปรตีนจากพืชเนี่ยต้องกินขนาดสูงกว่ามันถึงจะได้โปรตีนที่ใกล้เคียงกันนะครับและนอกเหนือจากนี้มันจะมีสารบางชนิดที่โปรตีนจากพืชมันไม่มีนะผมเคยพูดไปแล้วด้วยเหมือนกันนะเรื่องนี้ กำลังจะซื้อรถใหม่ตอนนี้อยากได้เรือเป็ดก็เอาเลยนะครับต้นขาซ้ายเจ็บยกขาได้ลำบากไม่มีสาเหตุมันมีสาเหตุครับทานดิทอริคอกซิลแล้วดีขึ้นสาเหตุที่เจ็บน่าจะกล้ามเนื้อจากเส้นเอ็นมากกว่ากันตอบไม่ได้เลยครับเพราะยาตัวนี้มันใช้ได้ผลกับการปวดตรงไหนก็ได้นะนอนเหงื่อออกหลังคลอดทางที่อากาศเย็นเปิดแอร์เป็นอะไรไหมเป็นทุกวัน
ก็เหงื่อออกหลังตลอดก็เป็นได้ครับถ้ามันเป็นแล้วมีอาการมีไข้ต่ำๆมีน้ำหนักลดด้วยเนี่ยอันนี้ก็ต้องสงสัยโรคมะเร็งก่อนเลยนะครับโรคมะเร็งกับโรควัณโรคเนี่ยต้องไปหานะครับถ้าเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่เกิดแล้วอย่างงี้ไม่เป็นไรแล้วแหละแต่ถ้ามันเพิ่งมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เช่นบางคนอ้วนอ้วนเนี่ยทำให้เป็นได้ง่ายเลยถ้าอ้วนเนี่ยก็คิดไว้ก่อนว่าไม่มีทางหายต้องทำให้ความอ้วนลดลงมาก่อนถึงจะดีขึ้นนะครับอ้วนนะครับแล้วก็เรื่องของกินอาหารรสจัดก่อนนอนอันนี้ก็จะมีส่วนนะครับกินยาต้านซึมเศร้าต้านการวิตกกังวลบางตัวก็จะทำให้เหงื่อออกกลางคืนได้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอเขาว่าต้องกินต่อหรือเปล่าถ้ามันต้องกินก็ต้องกินไปถ้ามันไม่ต้องกินหยุดได้หรือลดได้ก็ลองดูนะครับน้ำท่วม5 วันอยู่ในบ้านนะ ทอรีนผงชงกับน้ำร้อนอืจะได้ประโยชน์เท่าเดิมไหมความร้อนมีผลไหมผมว่ามันมีผลนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าถ้าเป็นผมก็จะไม่กินกับน้ำร้อนนะครับถ้าเพื่อนสนิทผมเพิ่งรู้ว่าป่วยเป็นมะเร็งระยะที่4พูดให้กำลังใจยังไงดีอืผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมก็จะไปคุยกับเขาเรื่อยๆคุยเรื่องทั่วไปแต่จะไม่ได้ให้กำลังใจนะฮะเพราะว่าเพื่อนพวกเนี้ยบางทีถ้าเราไปสะกิดต่อมอะไรสักอย่างเขาก็จะแบบร้องไห้ขึ้นมานะเขาจะแบบเสียกำลังใจบางทีเราก็พูดกับเขาตรงๆอะเฮ้ยมีอะไรให้ช่วยไหมมีอะไรอยากจะระบายไหมวันนี้เป็นยังไงบ้างนะเราก็คุยเรื่องสัพเพเหระทั่วไปนั่นแหละนะแล้วถ้าเขาอยากจะเปิดใจคุยเรื่องมะเร็งเขาจะเปิดใจของเขาเองนะครับเขาจะเปิดใจในคนที่สามารถเปิดใจและเขามั่นใจว่าสามารถคุยได้ถ้าเกิดว่าเขายังไม่อยากจะคุยกับคุณเรื่องเนี้ยคุณไม่ต้องไปขุดคุยขึ้นมานะครับไอ้คนขุดคุยเนี่ยให้เป็นหมอนะเพราะว่าหมอก็ต้องพูดกับคนไข้ว่าเฮ้ยแล้วยังไงต่อนะครับต้องคุยเป็นครั้งคราวไปนะครับถ้าเราไม่ใช่คนที่สามารถสนิทกับเพื่อนคนนั้นมากๆจนกระทั่งเขาไว้วางใจเนี่ยเขาจะไม่พูดออกมาต่อให้เราเป็นเพื่อนสนิทก็ตามนะครับบางทีเพื่อนสนิทเขาจะไม่พูดบางทีเขาจะพูดนะแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนเอามาพูดกับคุณเองนะครับเฮ้ยเพื่อนกูเป็นมะเร็งว่ะตอนนี้มันระยะที่4หมอบอกให้อยู่ได้อีกไม่นานอะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาเปิดเกมก่อนนะคุณขึ้นคุยกับเขานะถ้าเป็นผมก็จะบอกว่าเข้าใจแหละเรื่องนี้จะเครียดก็ไม่แปลกนะเรื่องนี้จะเศร้ามันก็ไม่แปลกนะเออคือเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เป็นเสียเองเรายังรู้สึกเศร้าด้วยเลยยังรู้สึกว่าเป็นห่วงเลยอะแต่ว่าเอางี้ดีกว่าไหมคือเดี๋ยวเนี้ยมะเร็งระยะที่4นะมันก็ยังพอมียามีวิธีการรักษาที่ทำให้ประคับประคองเรามาใช้ช่วงชีวิตที่มีอยู่เนี่ย ให้มันมีความหมายมากที่สุดดีกว่าเพื่อนนะอยากจะทำอะไรเนี่ยทำเลยนะอยากจะให้เราช่วยอะไรมาเดี๋ยวบอกให้นะคือเราอย่าไปอยู่บนโลกนี้ด้วยการรอนับวันที่เราจะจากโลกนี้ไปแต่เรามาทำให้วันเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยมันมีความหมายที่สุดดีกว่าว่าไหมอืมผมก็จะพูดทำนองประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็จะไม่จำกัดเพื่อนด้วยว่าเฮ้ยอันนี้เป็นคนเป็นมะเร็งกินไม่ได้ว่ะอันนี้กินไม่ได้ว่ะ เฮ้ยเพื่อนชีวิตเรามันสั้นอยากกินอะไรงึ่งกินเลยชานมไข่มุกอุ๊ยเดี๋ยวน้ำตาลมันไปเลี้ยงมะเร็งให้โตขึ้นหรือเปล่าเปล่าเพื่อนกินได้กินได้อย่าไปให้พวก Influencer ประหลาดๆเขาหลอกเรากินได้นะครับชีวิตนี้เนี่ยอยากทำอะไรทำเลยนะแต่ขออย่างเดียวกินของที่มันสุกนะของที่มันสุกสะอาดเป็นใช้ได้เอางั้นเลยนะครับขอบคุณคุณอาทีน่านะครับเอาลูกโป่งไปนะครับนี่ แบคทีเรียราสามารถเข้าทางช่องหูไปถึงฟันและกรามถึงคอได้หรือเปล่าไม่น่าครับมันไม่น่าเข้าทางช่องหูไปถึงฟันนะครับถ้ามันเข้าทางฟันเนี่ยมันน่าจะเข้าทางฟันที่มันผุมากกว่านะครับแล้วก็ลงไปที่กรามได้เหมือนกันฉีดโบท็อกซ์แก้ริ้วรอยมาตอน2ทุ่มเมื่อวานวันนี้ตั้งแต่เช้ารู้สึกตาพร่ามองตัวหนังสือไม่ค่อยชัดเลยทำยังไงดีอันตรายไหมอันนี้อันตรายมากเลยมากๆด้วยต้องรีบกลับไปหานะครับเพราะว่ามันแปลว่าอาจจะมีการฉีดพลาดเข้าไปตรงบริเวณนั้นอันนี้ต้องไปตรวจดูเลยนะว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอันนี้ถือว่าอันตรายนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไปห้องฉุกเฉินเดี๋ยวนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้เลยด้วยนะครับถ้าตาพร่าไม่ปกติแล้วครับนะอันนี้กรุณาหยุดฟังไลฟ์ตอนนี้ก่อนแล้วก็ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ไม่ต้องขับรถเองให้คนอื่นขับให้นะฮะถ้าไม่มีใครขับให้เรียก1669รถพยาบาลมารับนะต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับถ้าตาพร่าจากโบท็อกซ์ไม่ใช่ของปกตินะครับ
คอเลสเตอรอลจริงไหมที่สร้างมาจากตับ 80%ที่เหลือมาจากอาหารที่เราทานจริงครับแต่อาหารมันก็เข้าไปทำให้คอเลสเตอรอลในตับมันสร้างออกมามากขึ้นนั่นแหละยายเป็นลิวคีเมียติดเชื้อส่งโรงพยาบาลบ่อยมากเกิดจากสาเหตุอะไรจากลิวคีเมียนี่แหละครับเพราะว่าลิวคีเมียทำให้เม็ดเลือดขาวมันทำงานผิดปกติไปหมดดังนั้นเวลาที่เราเม็ดเลือดขาวซึ่งมันเป็นภูมิต้านทานของเรามันเสียไปก็จะติดเชื้อได้ประจำนะครับ เป็น PCOS ลดน้ำหนักอย่างไรได้บ้าง1อาทิตย์ตีแบตไปแล้ว5วันลดที่อาหารก่อนนะครับถ้าคนเราไม่กินอาหารชาติหน้าน้ำหนักก็ไม่มีทางขึ้นนะครับดังนั้นเราต้องลดที่อาหารก่อนนะครับถ้าเป็นของที่มันเป็นของหวานเนี่ยอันนี้อันดับแรกเลยครับที่ต้องตัดออกไปนะถ้าตัดอาหารหวานไม่ได้น้ำหนักมันจะไม่มีทางลงนะครับต่อให้คุณไม่กินไม่ออกกำลังกายเลยแล้วคุณลดแต่อาหารอย่างเดียวน้ำหนักคุณก็ลดได้นะครับอืม บอดี้เวตเพียงพอต่อการออกกำลังกายไหมครับเพียงพอครับถ้าคุณทำได้หนักเพียงหน้าหนักนะครับถ้า Triple A ในคนอายุไม่ถึง25แต่ขนาดไม่ถึงเกณฑ์ต้องผ่าส่วนใหญ่หมอจะทำไงเหรอครับหรือปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยครับแล้วก็ลดความดันเอาของคุณเจเจเคยถามผมมาตั้งหลายรอบแล้วนี่ผมก็เคยตอบคุณไปตั้งหลายรอบแล้วเหมือนกันว่าให้คุมความดันแล้วคุณเจเจเนี่ยเป็นคนที่คุมความดันไม่ได้เลยถูกไหมจำได้ไหมที่ตอนนั้นมียาอยู่4ตัวแล้วความดันมันยังสูงอยู่เลยเนี่ยต้องคุมความดันให้ได้เสียก่อนนะครับ Triple A เนี่ยจะไม่เป็นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของความดันที่มันสูงนะครับถ้าความดันสูงเนี่ยก็เป็นได้และอีกอย่างหนึ่งถ้า Triple A ในคนอายุน้อยก็ต้องไปตรวจเรื่องโรคทางพันธุกรรมต่างๆนะครับอืมเช่นโรคมาแฟนเป็นต้นนะครับมันก็จะมีโรคอื่นอีกนะที่อาจจะมีอย่างนั้นได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อโรคอะไรบ้างต้องไปลองหาหมอทางด้านพันธุกรรมดูว่ามันมีอะไรอย่างอื่นนะเช่นพวกเส้นเลือดผิดปกติ จะเป็น Ehlers-Danlos บางโรคก็จะทำให้เป็นแบบ Triple A ได้เหมือนกันนะครับนั้นอันเนี้ยต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาอันดับแรกที่ต้องทำให้ได้คือคุมความดันให้มันต่ำกว่า120/80ให้ได้ไม่แบบเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นมา150 160แต่เดี๋ยวมันก็ลงไปเองอันนี้ไม่ได้ต้องให้มันไม่มีการขึ้นไปอย่างนั้นเลยสักครั้งเดียวในชีวิตของคุณไม่ฉะนั้นไอ้เนี่ยก็จะโตไปได้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นผมจะตอบคุณเจเจเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างที่เหลือเนี่ยคุณต้องคุยกับคุณหมอให้ชัดเจนเพราะว่าโรคของคุณเจเจเนี่ยมันเป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิตได้ดังนั้นเนี่ยต้องมีการตรวจติดตามใกล้ชิดแล้วจะต้องให้หมอที่เขาเป็นหมอเฉพาะทางเป็นคนดูนะครับถ้าเขาดูแล้วเขาว่าแบบไหนทำตามเขาว่านะครับถ้าเรากังวลเราถามเขาไปเลยว่าเรากังวลน่ะเออถ้ายังกังวลอยู่ปรึกษา Second Opinion หาหมอคนที่เขาเป็นคนเชี่ยวชาญอีกคนหนึ่งถามเขาให้ชัดเจนนะครับ ถามให้ชัดเจนเลยนะดังนั้นถ้าคุณเจเจมาถามเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ตอบซ้ำแล้วนะต้องถามเรื่องอื่นบ้างนะครับการจะถามยืนยันบอกเฮ้ยขอยืนยันนิดหนึ่งได้ไหมเพื่อความสบายใจสิ่งที่คุณอยากจะได้ความสบายใจคือสิ่งที่คุณต้องไปถามคุณหมอที่รักษาตัวเองนี่แหละว่าเฮ้ยอะไรยังไงนะครับถ่ายยากทางแก้ปัญหาอย่างถูกต้องมีแค่กินผักผลไม้หรือเปล่าครับไม่ใช่ครับต้องกินน้ำด้วยกินน้ำไปเลยครับวันละ3ลิตรถ้าคุณไม่เคยนับมันมาก่อนให้นับเสียเดี๋ยวนี้นะครับเราต้องกินน้ำให้เพียงพอถ้ากินน้ำไม่เพียงพอมันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ Confiminal ไม่รู้จักเหมือนกัน Donfiminal น้ำตาลสูงตอนเช้าอ๋อ Donphenomenal แหมอะไร Donfiminal ใครคิดวะเนี่ยไม่ใช่แล้วเขาเรียกว่า Donphenomenal นะครับน้ำตาลสูงตอนเช้าคือเราควรออกล่าสัตว์ออกกำลังกายก่อนทานอาหารจริงไม่จริงครับไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับ แล้วปกติน้ำตาลเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาตอนเช้าเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าคอร์ติซอลของเรามันจะออกมาเยอะตอนเช้านะครับซึ่งเป็นการทำให้ร่างกายของเรามีน้ำตาลพร้อมใช้ในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆนะครับจากเรื่อง Mpox ถ้าหากคนที่ได้รับคีโมและพวก T cell long lived plasma cell ตายหมดหลังจากนั้นต้องฉีดวัคซีนใหม่หมดเลยใช่ไหมครับใช่ครับแต่ต้องแน่ใจว่ามันตายหมดนะเพราะว่า long lived plasma cell เนี่ยมันตายยากมากคุณทำยังไงมันก็ไม่ตายนะครับเคมีบำบัดให้ตายมันก็มักจะอยู่ดีนะครับอืม และอีกอย่างหนึ่งเคมีบำบัดทำลาย T cell อะแทบไม่ได้เลย T cell พวกที่มันแก่กล้าสามารถอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยตายนะครับถ้าคุณอยากจะแน่ใจคุณก็ต้องไปตรวจภูมิต่างๆนะครับถ้าตรวจไม่ได้อันเนี้ยถึงจะฉีดนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ค่อยต้องฉีดเท่าไรยกเว้นว่า
เม็ดเลือดขาวคุณเหลือศูนย์อย่างเช่นในกรณีที่คุณปลูกถ่ายไขกระดูกอันนั้นคือแน่นอนเพราะมันใช้เคมีระดับสูงการฉายแสงระดับสูงในระดับที่ทำลายเซลล์ทั้งหมดในไขกระดูกคุณทิ้งเลยอันนี้แหละเกี่ยวข้องนะแต่ถ้าเกิดคุณแค่ทำเคมีบำบัดเช่นเราเป็นมะเร็งมะเร็งปอดแล้วก็ให้เคมีแค่นั้นเลยไม่จำเป็นนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นลิวคีเมียเป็น multiple myeloma แล้วหมอเขาทำการปลูกถ่ายไขกระดูกไอ้อย่างเงี้ยต้องฉีดวัคซีนใหม่หมดทั้งทุกตัวเลยนะฮะเพราะว่ามันจะไม่มีแล้วนะครับแต่บางตัวก็อาจจะไม่ต้องฉีดเพราะถ้าปลูกถ่ายไขกระดูกมาจากคนที่เขามีภูมิอันนี้ก็ไม่ต้องนะฮะขอบคุณพี่แอลนะครับที่สนับสนุนมานะครับให้ลูกโป่งก่อนนะฮะผู้ใหญ่ก็อยากได้ลูกโป่งเหมือนกันเนาะไม่น่าเชื่อนะครับอืม Whey soy โปรตีนต่างกับ Whey โปรตีนจากนมมากไหมครับต่างกันมากครับนั่งวินทุกวันรถติดสูดควันรถตลอดไปเป็นอะไรไหมครับเป็นครับผมทานกาแฟทุกวันไหมครับไม่ทุกวันครับแต่วันนี้ทานนะครับวันก่อนเพิ่งเห็นข่าวฉีดฟิลเลอร์เข้าเส้นเลือดในตาหมอไม่เก่งนั่นแหละต้องระวังนะทานยาควบคุมความดันตอนเช้าหลังอาหารถ้ากรณีลืมทานยาต้องไม่กลับมากินไม่เกินกี่ชั่วโมงครับ เอ่อผมว่าถ้าภายใน2-3ชั่วโมงก็กินไปได้เลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นยาที่ทานแบบวันละมื้ออย่างเงี้ยคุณควรจะทานเข้าไปเลยนะตอนที่คุณจำได้นะวันนี้ Rosie อยู่ข้างนอกนะครับทักทายจากสวิสทักทายจากอเมริกาด้วยนะครับซิงค์ควรทานบ่อยแค่ไหนครับซิงค์ไม่ควรต้องทานนะครับกินจากอาหารให้มันครบมันก็จะมีซิงค์เพียงพออยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินเข้าไปก็ในฉลากเขาบอกให้กินวันละเม็ดถูกไหมครับก็ตามนั้นก็ได้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องกินนะครับ เป็นเบาหวานชนิดที่1มีผลวิจัยเพื่อการรักษาวิจัยใกล้สำเร็จเพื่อการรักษาบ้างหรือเปล่ามีครับมีอุปกรณ์หรือยาเพื่อช่วยลดการตรวจเลือดทุกครั้งก่อนฉีดอินซูลินบ้างไหมครับมีครับถ้าอยากจะให้มันหายขาดเนี่ยก็จะต้องทำการปลูกถ่ายตับอ่อนซึ่งจะต้องทำแล้วสำเร็จเท่านั้นถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่สำเร็จมันก็ต้องฉีดอินซูลินเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับอุปกรณ์ช่วยที่ทำให้เราไม่ต้องตรวจเลือดตลอดเวลามีครับมันเรียกว่า CGM Continuous Glucose Monitoring นะครับแปะไว้กับผิวหนัง 24 ชั่วโมงมันจะวัดระดับน้ำตาลให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องเจาะอะไรเลยสักครั้งนะครับแล้วมันก็จะขึ้นค่ามาอยู่ที่มือถือของคุณแต่ข้อเสียของมันคือมันแพงและคุณต้องจ่ายเงินเองนะครับมีอะครับมีมาตั้งนานแล้วมีมาตั้งหลายมีมาเป็น10ปีแล้วครับกินน้ำเย็นมีผลต่อสุขภาพไหมไม่มีครับปรับปรุงสายตายาวให้ดีขึ้นไหมครับไม่มีครับคุณพิธาไปบอสตันผมก็ออกจากบอสตันน่ะสวนกันพอดีนะใช่ครับ ผ่าไทรอยด์ออกไปแล้วสามารถใช้ชีวิตเหมือนปกติเหมือนก่อนผ่าได้ไหมครับได้ครับแค่เรากินฮอร์โมนไทรอยด์ไว้ประจำเท่านั้นเองกินกาบาเสริมมีประโยชน์ไหมครับทำให้ง่วงแค่นั้นเองนะครับตัวจริงไม่เครียดคิดว่าเอาอยู่งานไม่ยากทำไมปวดหน้าผากเบ้าตาแบบเครียด Subconscious ทำงานเกินก็อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะครับรู้สึกหายใจไม่อิ่มขนาดพักต้องหายใจเข้าลึกเป็น2-3วันแล้วดีเองผ่านไป3เดือนช่วงนี้กลับมาเป็นอีกเกิดจากอะไรได้บ้างคุณต้องรีบไปตรวจอายุ31ไม่มีโรคประจำตัวมีมา28ข้อแรกเรื่องความเครียดก่อนนะครับกรดไหลย้อนก็จะทำให้เป็นได้ในช่วงไหนที่หายใจเอาอากาศไม่บริสุทธิ์เข้าไปอากาศมันอับมันทึบมันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำให้เราเป็นได้เหมือนกันนะครับฝุ่นเยอะๆ PM 2.5มาเป็นได้เหมือนกันนะครับเรื่องเครียดเนี่ยเป็นเรื่องหลักเลยนะที่อยู่ๆจะทำให้เป็นได้นะครับขอทริกอ่านอาหารขอทริกอ่านเคมีหน่อยอย่างงี้น่าจะไปถามอาจารย์อุ๊ไหมครับถามผมเนี่ยไม่ใช่คนที่อ่านเคมีเก่งสักหน่อยแล้วเคมีเป็นวิชาที่ผมไม่ชอบด้วยนะครับ ผมชอบอย่างเดียวคือ Organic Chemistry เป็นวิชาที่ผมชอบมากและผมทำได้ดีมากสมัยก่อนตอนปี1อะผมอ่านหนังสือแบบRaymond Chang จบทั้งเล่มอะคิดดูอย่างเท่รู้เลยแต่ถ้าเป็นแบบ General Chemistry หรือ Molecular Chemistry อะไรเงี้ยไม่ชอบเลยนะครับ
ไม่ชอบมากๆเลยดังนั้นอ่านแล้วก็จะไม่ค่อยสนุกไปกับมันนะต้องลองต้องลองสอบถามไปที่อาจารย์โอมากกว่านะครับคือถ้าเป็นผมก็จะต้องค่อยๆทำความเข้าใจกับมันไปทีละย่อหน้าว่าไอ้สิ่งที่ผมอ่านเนี่ยเข้าใจหรือยังถ้าเข้าใจแล้วลองอธิบายให้ตัวเองฟังซิว่าเราเข้าใจว่าอย่างไรนะครับแบบนั้นมากกว่า แล้วพออ่านเสร็จปุ๊บก็ลองทำโจทย์ดูซิเอ๊ะเราทำได้หรือเปล่าในโจทย์ของบทนั้นๆที่เราอ่านไปถ้าเราอ่านแล้วทำไม่ได้เลยสักข้อว่ะอะไรเงี้ยก็แปลว่าเฮ้ยที่เราอ่านอะเรายังไม่เข้าใจนะกลับไปอ่านใหม่นะขอบคุณคุณพรทิพย์นะคะที่สนับสนุนมาอันนี้สนับสนุนเยอะเราให้แสงจอมมารก่อนเลยครับนี่ขอบคุณมากเลยนะครับที่สนับสนุนมานะเอาไปอย่างอื่นด้วยเอาพลุด้วยนะส่งตัวฮิปโปร้องไห้มาไม่รู้ไปทำอะไรกับฮิปโปนะครับมันถึงร้องไห้นะฮะ วิตามินวันละ2,000 IU ทุกวันโอเคไหมไม่ออกแดดเลยวิตามินดีโอเคไหมก็น่าจะโอเคครับไม่เกิน4,000น่าจะโอเคอยู่นะครับมีจุดเล็กตามผิวหนังไม่คันเสี่ยงเป็นเกล็ดเลือดต่ำหรือเปล่าไม่สามารถบอกได้ครับต้องไปตรวจดูนะครับเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ใช่กินข้าวโอ๊ตคู่กับพวกไขมันดีมีผลทำให้ดูดซึมไขมันดีได้ยากจริงหรือเปล่าไม่น่าใช่ครับ อยากจะเป็นหมอสมองเก่งๆต้องทำยังไงบ้างต้องศึกษาแล้วก็ต้องเรียนหมอนะครับต้องไปแสดงเจตจำนงให้อาจารย์ที่เขาสอนเนี่ยเห็นหน้าเราบ่อยๆนะครับเรียนให้เก่งๆแล้วก็เข้าไปเรียนแค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าปกตินะครับขอบคุณคุณจ่าย MSP นะครับเอาลูกโป่งไปนะฮะกินวิตามินดีแล้วต้องทาน K2 ด้วยเหรอครับไม่จำเป็นครับ เด็กตรวจไม่เจอเชื้อไวรัสหมอบอกอาจติดเชื้อแบคทีเรียทานยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วหายต้องบูสต์แบคทีเรียในร่างกายกลับมาไหมไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าในเด็กเนี่ยเวลากินยาฆ่าเชื้อต่างๆแล้วมักจะทำให้เขามีท้องเสียตามมาได้นะฮะก็อาจจะต้องใช้พวกโปรไบโอติกกินไปพร้อมกับในช่วงที่เรากินยาฆ่าเชื้อพอเราหยุดกินยาฆ่าเชื้อก็หยุดกินโปรไบโอติกได้นะเป็นคนที่เหลือน่าจะตอบไปหมดแล้วก็สวัสดีคนทาง TikTok ด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่นะฮะ ขอบคุณไอติมที่ส่งมาด้วยนะครับคุณ This is นัทธนันนะผมเรียนแพทย์แล้วต้องเรียนภาษาอังกฤษเสริมหรือเปล่าไม่ต้องนะครับที่ตรวจน้ำตาลแบบแผ่นแปะพิมพ์หนังแม่นยำเท่าตรวจเลือดไหมครับแม่นยำครับแต่ไม่มีอะไรแม่นยำเท่ากับการเจาะเส้นเลือดดำที่โรงพยาบาลนะครับอันนั้นแม่นยำที่สุดนะฮะราที่ฝ่าเท้าที่ฝ้าเพดานฝ้าเพดานเราแค่เอากระดาษหนาๆไปปิดไม่ได้ครับเชื้อราไม่หายไปไหนนะมันก็ยังกระจายเหมือนเดิมพวกนี้จะต้องเปลี่ยนฝ้าให้เอาคนที่เขาชำนาญมาจัดการนะครับเพราะว่าถ้าเกิดความชื้นมันยังอยู่ตรงนั้นเชื้อรามันก็ลามไปได้เรื่อยๆนะครับปิดไว้มันก็เกิดเหมือนแค่เราปิดแล้วไม่มองมันเท่านั้นเองถ้าจะปิดอย่างนั้นปิดตาตัวเองดีกว่าปิดไม่เห็นแล้วลาไม่อยู่แล้วนะครับมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะ ลูกช้างพลัดหลงแม่ไหมครับตอนนี้แม่มารับน้องกลับเข้าโขลงไปเข้าป่าไปเลยดีใจจังเลยอันนี้ไม่ได้ดูเลยครับนะทำไมต้องทากันแดดตอนอยู่ในบ้านนะครับหมอทาไหมครับผมทาเฉพาะตรงหน้าครับแต่ตัวไม่ทานะครับทำไมต้องทาก็เพราะว่ามันสามารถเจอแดดแล้วมันก็ดำเป็นผิวหนังดำได้เป็นมะเร็งได้เหมือนเดิมนะครับทานยาหลังอาหารแล้วกินขนมต่อได้เลยหรือเปล่ากินได้ครับ การแพทย์น้ำหอมมี passion นอกจากการแพทย์น้ำหอมมี passion ด้านไหนอีกด้านการออกกำลังกายครับการออกกำลังกายการวาดรูปการเล่นเปียโนแล้วก็การดูการ์ตูนที่สนุกนะครับอยากเป็นพยาบาลที่อเมริกายากหรือเปล่าภาษาอังกฤษได้แต่ไม่ได้เรียนสายสุขภาพมามันก็ยากกว่าการที่ยากกว่าปกติแล้วกันนะครับเพราะมันต้องมีความพยายามสูงนะครับในการมาแต่มันทำได้นะครับ ขอบคุณคุณภูเก็ตนะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่เราให้ลูกโป่งแล้วก็เอานี่ไปด้วยนี่เลี้ยงกาแฟนะครับขอบคุณมากนะครับที่เลี้ยงกาแฟแอโรบิกจบ45นาทีดีเลยครับคุณแม่เคี้ยวพวกเนื้อสัตว์ลำบากอยากซื้อโปรตีนผงให้เพื่อลดอาการสูญเสียกล้ามเนื้อเป็นเวย์หรือว่าเป็นพวก plant based อยู่กับกัน
อันไหนกินตัวไหนก็ได้เลยไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าไม่อยากจะให้สูญเสียกล้ามเนื้อต้องให้ออกกำลังกายเสมอเพราะว่าถ้าไม่ออกกำลังกายมันไม่มีตัวกระตุ้นนะครับเวลากล้ามเนื้อเรามันจะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีคำสั่งให้มันสร้างแล้วก็ต้องมีวัตถุดิบที่จะให้มันสร้างด้วยถ้าเกิดคุณมีแต่วัตถุดิบคือโปรตีนเข้าไปอย่างเดียวไม่มีคำสั่งให้มันสร้างกินไปมันก็โยนวัตถุดิบทิ้งกล้ามเนื้อมันก็ฝ่อเหมือนเดิมนะคำสั่งในการสร้างกล้ามเนื้อมาจากการใช้งานของกล้ามเนื้อมัดนั้นนะครับ คือการออกกำลังกายนั่นเองต้องมีเวทเทรนนิงสั่งให้มันสร้างแล้วพอสั่งให้มันสร้างแล้วโปรตีนถึงปุ๊บมันก็สร้างให้มันโตนะครับอืมมันต้องมีอย่างเงี้ยเหมือนคุณแบบไปไซต์ก่อสร้างถ้าเกิดไม่มีบริษัทมันมีที่ดินอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีกองอิฐกองเหล็กกองปูนกองอยู่ตรงนั้นคุณคิดว่าเขาจะอยู่ๆมีตึกขึ้นมาได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมครับมันต้องมีคนมีนายทุนมีเงินลงทุนแล้วมีคำสั่งเราจะสร้างตึกตรงนี้นะอามันถึงจะเกิดขึ้นมานะครับ เป็นแบบนี้แหละฉีดเทสโทสเตอรอยด์สำหรับการออกกำลังกายมีผลต่อตับต่อไตไหมมีเยอะมากด้วยนะครับดังนั้นถ้าคุณจะฉีดคุณก็ต้องไปตรวจเป็นประจำนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกไปทำเสียเองเนี่ยตรวจกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าอย่างงั้นคุณต้องแปลผลด้วยตัวเองนะเพราะว่าผมจะไม่ช่วยคุณนะครับถือว่าถ้าเราไปใช้ยาพวกเนี้ยฉีดเข้าไปในร่างกายคือคุณต้องศึกษาดีแล้วแหละในการที่จะจัดการกับมันอาจจะตรวจระดับเทสโทสเตอโรนที่มันสูงขนาดเท่านี้ตับมันเป็นอย่างงี้แล้วจะเป็นยังไงดีทำยังไงดีให้อันนี้เม็ดเลือดแดงสูงเกินไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นหน้าที่ของคุณแล้วที่คุณจะต้องจัดการตัวเองในการจะใช้นะครับผมถือเสมอว่าคุณจะใช้ยาได้ด้วยตัวเองก็ต่อเมื่อคุณเข้าใจยาตัวนั้นดีทุกอย่างแล้วดีในระดับแพทย์แล้วโดยเฉพาะยาที่อันตรายที่แพทย์ไม่แนะนำให้ใช้ด้วยตัวเองเช่นพวกนี้เป็นต้นนะครับถ้าแพทย์ไม่แนะนำให้ใช้แล้วคุณอยากจะใช้ก็แปลว่าคุณเข้าใจผลดีผลเสียของมันทั้งหมด แล้วเข้าใจด้วยว่าถ้าเกิดผลเสียขึ้นมาคุณควรจะแก้ไขมันอย่างไรดังนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยก็จัดการตัวเองนะครับหรือถ้ามีเทรนเนอร์คนไหนเขาแนะนำเรามาไปถามเขาเสียว่าจะต้องทำยังไงดีนะครับถ้าจนหนทางไม่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องไปหาหมอทางด้านต่อมไรท่อแล้วอาจจะโดนเขาด่าหน่อยนะครับเป็นปกติที่หมอทุกคนจะต้องด่าถ้าเราไปทำอะไรที่เราไม่รู้ตัวมาแล้วรู้แต่แรกว่ามันอันตรายแต่ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงไอ้อย่างเงี้ยโดนด่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปโรงพยาบาลเอกชนที่แบบหมอเขาแบบแพงๆหน่อยนะอาจจะไม่โดนนะอาจจะแบบโอ้ครับๆดีเลยครับมาหาผมบ่อยๆคุณจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะครับอืมงั้นตรงนี้สิ่งที่เราต้องระวังนะครับตาบอดสีลูกสาวมีโอกาสจะบอดสีไหมครับมีได้ครับรอยช้ำจากการเจาะเลือดเป็นรอยเกือบไปถึงรักแร้เลยยิ่งยกมือจะรู้สึกเจ็บรอให้หายเองได้ใช่ไหมครับอันนี้ควรจะไปตรวจหน่อยนะครับนั่นมันจะเยอะไปหน่อยแล้วนะครับอาหารไม่ย่อยกินยาช่วยย่อยบ่อยๆไม่ได้อันตรายอะไรครับมาเที่ยวพักร้อนที่ไทยทุกปีไหมครับพยายามจะไปทุกปีนะครับ เวลาเครียดจะมีผื่นคันตามตัวหรือหลังอาบน้ำต้องกินยาแก้แพ้ถึงจะหายต้องรักษาอย่างไรครับก็ทำแบบนั้นน่ะถูกต้องแล้วครับหรือไม่ฉะนั้นก็ต้องไปแก้ไขเรื่องความเครียดนะไม่ใช่แก้ไขที่ผื่นนะครับต้องลดความเครียดก่อนนะครับเด็กมัธยมหลายคนไม่คุ้นกับการอ่าน textbook ภาษาอังกฤษใช้เวลาอ่านนานมากบางทีก็ไม่เข้าใจเรียนแพทย์จะเป็นอุปสรรคมากหรือเปล่ามันค่อยๆปรับไปเดี๋ยวก็จะเข้าใจไปเองนะครับแต่บางทีเขาจะสอนเหมือนกันนะสอนในทางอาจารย์เขาจะมีเลกเชอร์เขาจะบอกเองว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับถ้าเราอ่านอังกฤษไม่เข้าใจเลยเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเข้าใจไปทีละนิดทีละหน่อยเองนะครับขอบคุณคุณ PT Phone นะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งไปนะครับแล้วก็นี่ด้วยนี่แจกเยอะวันนี้นะครับแม่อายุ60ปีออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อแต่ทานไข่เพิ่มวันละ1ฟองจากอาหารปกติที่เคยทานเพียงพอหรือเปล่าผมว่าคุณแนะนำแม่ทานเนื้อเพิ่มเข้าไปหน่อยดีกว่าแล้วก็โปรตีนจากพืชเพิ่มขึ้นไปหน่อยดีกว่านะครับถ้าไข่อย่างเดียวก็น่าจะไม่พอนะครับ Side effect ของกลุ่ม Statin ต่อกล้ามไม่มีครับ Statin ไม่ทำให้กล้ามเนื้อมันหายไปไหนนะครับที่เป็นเนี่ยจะมีได้ในบางคนคือปวดกล้ามเนื้อแล้วถ้ามันเป็นรุนแรงก็คือกล้ามเนื้อมันปวดมากๆบางคนก็นะกล้ามเนื้อสลายได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีอาการปวดเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นไม่เกิดอะไรขึ้นกับกล้ามเนื้อนะครับไม่เกิดขึ้นสักนิดเดียวเลยบางคนฟัง Influencer เสียแบบตกใจมาก Statin เนี่ยมันกินแล้วโอ้โฮกล้ามเนื้อสลายเลยนะแล้วก็สมองเสื่อมด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้ก็เป็นความโกหกของพวกนั้นนะครับเพื่อที่เขาจะให้คุณหันมาฟังเขาแล้วก็กินอาหารเสริมที่เขาขายนั่นแหละจริงๆมันไม่เป็นเช่นนั้นนะครับสเตตินไม่ทำให้กล้ามเนื้อมันหายไปไหนมีข้อยกเว้นอย่างเดียวคือคุณปวดกล้ามเนื้อมากๆนะครับอันนั้นน่ะคือมีปัญหาจากสเตตินตัวนั้นวิธีแก้คือหยุดตัวนั้นเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งหรือลดขนาดลงหรือเปลี่ยนยาไปเป็นตัวอื่นเลยนะครับก็ได้นะครับฟันผุหายไปครึ่งซี่แต่ไม่โยกถ้าถอนออกจะอันตรายไหมครับถอนออกก็ไม่ได้อันตรายนะครับ ให้หมอฟันเป็นคนถอนแล้วกันอย่าให้ผมเป็นคนถอนถ้าผมเป็นคนถอนน่ะอันตรายแน่นอนนะครับงงกับคำที่ว่า Carb สร้างกล้ามเนื้อคืออย่างไรตัวคาร์โบไฮเดรตมันไม่ได้เอาไปสร้างกล้ามเนื้อหรอกครับกล้ามเนื้อเนี่ยมันเป็นตัวโปรตีนล้วนๆแต่ในกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะมีไกลโคเจนอยู่ทำให้กล้ามมันมีความฟูขึ้นมาดังนั้นคุณจะสังเกตในคนที่ไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยคนที่กิน Keto เจ้าลัทธิ Keto ทั้งหลายแหล่เนี่ยคุณไปดูกล้ามเขาสิมันจะฝ่อเหี่ยวรีบ นะครับประมาณนั้นเลยแต่ถ้าเกิดคนเหล่าเนี้ยได้เติมคาร์โบไฮเดรตเข้าไปในร่างกายจนกระทั่งมันมีไกลโคเจนเนี่ยก็กล้ามมันก็จะฟูสวยเท่นะครับเหมือนเวลาถ้าเราไปแข่งเพาะกายอย่างเงี้ยนะครับในช่วงที่เขาลดน้ำหนัก lean ลงมาเรื่อยๆเขาจะหยุดกินเลยคาร์โบไฮเดรตไม่ให้มันมีเลยสักนิดเนี่ยให้กล้ามมันคมชัดแต่ว่าก่อนที่เขาจะขึ้นเวทีเนี่ยเขาจะโหลดคาร์โบไฮเดรตเข้าไปแล้วนะเพื่อให้กล้ามมันฟูขึ้นมาเพราะไม่ฉะนั้นนะมันจะเหมือนผีตายซากอยู่บนเวที นะครับพวกนี้หน้าก็จะตอบมากอยู่แล้วเนื่องจากว่าเขาลดคัตติ้งลดทุกอย่างมาให้หน้ามันตอบเป็นแฟตหายไปหมดนะครับแฟตตามกล้ามเนื้ออะไรหายหมดนะแล้วมันจะลักษณะเหมือนผีกองกอยเป็นผีตายซากอะถ้ากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปกล้ามก็จะฟูขึ้นมาได้นะครับนี่ผมใส่เสื้อหมานะครับนี่หมาโผล่ขึ้นมาหมาไลฟ์เวิร์กนะครับหมาขดหมาโผล่หมาหดนี่มันสามารถขึ้นลงได้หมาตัวนี้นะ ขอบคุณคุณจุ๋มนะครับเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดเข้าเรียนช้าเลยเดี๋ยวย้อนฟังเห็นมวลกล้ามมวลน้ำเริ่มเข้าสู่ชัยนาทแล้วไม่เอารูปแห่งขอแสงจอมมารอาจจะให้บ้างบางครั้งนะครับนี่พ่ออายุ60เป็นเบาหวานความดันไขมันเป็นทาสการตลาดอาหารเสริมทำยังไงดีครับก็โชคร้ายแล้วครับโชคร้ายมากๆแล้วแหละ ทำอะไรไม่ได้นะของพวกเนี้ยอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าไม่เจอปัญหามันก็ไม่รู้ด้วยตัวเองเราอาจจะบอกพ่อว่าโอเคอาหารเสริมที่พ่อกินเนี่ยนะเขาโฆษณาว่าสามารถที่จะแก้ไขโรคต่างๆของพ่อได้ใช่ไหมงั้นเอาอย่างงี้พ่อกินไปเลยเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจกันดูว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะเช่นตอนนี้น้ำตาลเท่าไรน้ำตาลสะสมแค่ไหนนะครับความดันขนาดไหนไขมันเท่าไรนะครับแล้วลองไปสักเดือนหนึ่ง ถ้าเดือนหนึ่งแล้วตรวจมานะมันเหมือนเดิมเป๊ยเลยพ่อว่าไงล่ะครับมันไม่ได้ผลไงครับถ้าไม่ได้ผลคนขายเขาบอกโอ๊ยต้องกินไปนานกว่านั้นโอ้ต้องกินไป3เดือนโน่นแล้วก็ลองก็ได้3เดือนถ้า3เดือนไม่ได้ผลนะ3ปี3ชาติหรือเปล่าเนี่ยนะครับเราก็ต้องบอกพ่อเขาว่าเฮ้ยเราต้องมาดูหน่อยนะว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าถ้ามันได้ผลจริงมันต้องพิสูจน์ได้สิใช่ไหมครับไม่ใช่แบบมโนเอานะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่จะผลิตรุ่นใหม่เดือนอะไรแต่ละปีควรฉีดในประเทศไทยเดือนไหนประเทศไทยเนี่ยฉีดหน้าร้อนนะครับฉีดหน้าร้อนเพราะว่ามันจะระบาดช่วงหน้าฝนนะไข้หวัดใหญ่นะครับดังนั้นแล้วประมาณเมษาพฤษภาตอนนั้นก็ไปฉีดแต่ถ้าที่อเมริกาเนี่ยตรงกันข้ามอเมริกาต้องฉีดประมาณเดือนตุลาคมนะครับถอนฟันแล้วฟันล้มต้องใส่ฟันปลอมก็ทำตามที่หมอฟันเขาแนะนำนะฮะทำซีทีแล้วตอนฉีดสีเข้าเส้นตรงข้อพับแขนฉีดไม่เข้าทำให้บวมตรงข้อพับต้องประคบแบบไหนประคบเย็นครับ พี่เป็นเนื้องอกในสมองผ่าแล้วหมอจงไว้ทีละหน่อย2ฮะอันนี้ไม่แน่ใจแปลว่าอะไรหมอจงไว้ทีละหน่อย2ที่มีสิทธิ์เป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็งอันนี้ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรหมอจงไว้ทีละหน่อย2ที่หมอจงไว้ทีละหน่อย2ที่อ่านแล้วไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรหมอจงไว้ทีละหน่อย2ที่นะครับมีสิทธิ์เป็นเนื้องอกกลายเป็นมะเร็งไหมครับอันนี้ลองถามหมอที่เขาตรวจดูแล้วกันว่าคำว่าหมอจงเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะครับเออหมอจง หมอจงทำดีจงทำดีจงทำดีอย่างงี้หรือเปล่าถ้างั้นไม่มีสิทธิ์กลายเป็นมะเร็งนะครับเราต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจเรานั่นแหละว่ามันมีโอกาสกลายเป็นมะเร็งไหมคะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันหมอเขาบอกเฮ้ยอย่าไปสนใจเลยไม่เป็นหรอกก็เชื่อเขานะครับ
ผมคาร์ดีโอไหมหรือเวตอย่างเดียวผมทำทั้งคู่นะครับเปิดไฟนอนมีผลเสียอะไรไหมนอนไม่หลับนะหรือหลับก็ไม่สนิทนะครับปวดตามข้อหมอให้แคลเซียมกินแต่ก็ปวดเหมือนเดิมเพราะว่าแคลเซียมไม่เกี่ยวอะไรกับข้อไงครับมันไม่ทำให้หายดังนั้นควรจะกลับไปตรวจใหม่ดูว่าเราเป็นอะไรกันแน่ที่ทำให้เราปวดข้อนะครับเป็นข้อเสื่อมหรือเปล่าหรือเป็นอะไรอย่างอื่นนะฮะอืมพ่ออยู่ดีๆก็เสียงเปลี่ยนเดี๋ยวก็กลับมาเป็นปกติมันมาหลายเดือนแล้วเสียงเป็นโรคอะไรไหมครับ ถ้าเสียงเปลี่ยนแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของกรดไหลย้อนหรือภูมิแพ้อะไรสักอย่างหรือมีอะไรไหลลงไปในคอทำให้เสียงมันเปลี่ยนชั่วคราวแต่ถ้ามันเปลี่ยนไปเลยเนี่ยแล้วไม่กลับมาปกติไปตรวจหามะเร็งก่อนเลยนะครับโดยเฉพาะมะเร็งปอดเนื่องจากมันสามารถไปกดสายเสียงได้แล้วทำให้เสียงมันเพี้ยนได้นะครับมะเร็งปอดไม่เจอก็ต้องส่องกล้องเข้าไปดูที่สายเสียงเลยว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเป็นเบาหวานความดันแต่หมอสั่ง Pseudoephedrine จะไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับความดันอาจจะขึ้นได้ครับ เม็ดเลือดขาวต่ำ3,600ควรจะไปตรวจอะไรเพิ่มเติมไหมครับปัจจุบันแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวอะไรอันเนี้ยให้ถามคุณหมอเขาก่อนเลยนะครับว่าควรจะตรวจอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าทุกอย่างที่ตรวจมามันปกติหมดยกเว้นไอ้นี่อย่างเดียวนะก็ไม่ต้องทำอะไรครับและนี่ต้องหมายความว่าคุณไม่ได้กินยาอะไรอยู่นะไม่ได้กินยาไม่ได้กินสมุนไพรไม่ได้กินอะไรทั้งสิ้นอยู่นะครับอืมพวกนี้แหละที่ต้องรู้นะครับ ส่วนจะตรวจอะไรเพิ่มเติมนั้นก็แล้วแต่เขาหมอเขาสงสัยอะไรเอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะเม็ดเลือดแดงมันใหญ่นะอย่างงี้เราสงสัยว่าเราเม็ดเลือดขาวต่ำจากการขาดวิตามิน B12 เป็นต้นถ้าเกิดเอ๊ะเม็ดเลือดแดงมันเริ่มซีดๆซีดนิดหน่อยแต่ไม่ได้ซีดมากอันนี้ต้องสงสัยปัญหาเรื่องของไขกระดูกนะครับก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเราเป็นอะไรนะวัคซีนโควิดทำไมต้องมีตัวใหม่ออกเรื่อยๆเพราะว่ามันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆไงครับ ในเมื่อตัวปัจจุบันก็สามารถรักษาได้แล้วเราไม่ต้องการรักษาครับเราต้องการป้องกันอาการหนักนะครับเพราะว่าการรักษาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณสามารถรักษาให้หายเหมือนปกติได้ทุกรายถูกเปล่าเหมือนเวลารถเนี่ยทำไมเราต้องมีตรวจเช็กสภาพในเมื่อเราก็ซ่อมได้เออคุณว่าไงคุณควรจะตรวจสภาพรถไหม การตรวจเช็กสภาพรถก็เหมือนการป้องกันด้วยการฉีดวัคซีนนะครับมันไม่ได้การันตีว่ารถคุณจะไม่เสียในอนาคตถูกป่ะแต่มันก็เป็นการลดทอนโอกาสที่รถมันจะเสียรุนแรงได้เกิดว่าคุณมีชิ้นส่วนอะไรสักอย่างในเบรกที่มันเจ๊งไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วคุณไปตรวจคุณเจอคุณก็ป้องกันได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ตรวจเลยแล้วคุณไปบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเบรกเสียเดี๋ยวก็ซ่อมได้เว้ยเฮ้ยเป็นไงคราวนี้ขับไปชนตายเลย มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เช่นซิ่งๆอยู่บนทางด่วนขับ120อุ๊ยเหยียบเบรกไม่อยู่แล้วทำยังไงดีโอ้ตกใจนะครับอันนี้ก็ตายได้เหมือนกันถูกไหมครับนี่ก็เหมือนกันโควิดมันมียารักษาในปัจจุบันแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบขับรถก็เหมือนกรณีเนี้ยคุณเป็นโควิดขึ้นมาคุณมีความเสี่ยงคุณไม่ได้ฉีดวัคซีนมันมาก่อนนะครับแล้วก็ปรากฏว่าวัคซีนตัวที่ผ่านมามันไม่ได้ผลแล้วเนื่องจากมันเปลี่ยนเชื้อเป็นเชื้อชนิดใหม่แล้วเนี่ยครับ คุณก็อาจจะแย่ได้นะครับสุขภาพร่างกายคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมต่อให้คุณรักษาทันก็ตามนะครับแม่เป็นมะเร็งตับลามไปปอดพ่อเป็นมะเร็งลำไส้พี่ชายเป็นมะเร็งลำไส้มีน้องที่เหลือ4คนมีสิทธิ์เป็นมะเร็งครับมีมากเลยครับนี้ต้องไปเจอหมอทางด้านพันธุกรรมให้เขาตรวจดูเลยว่ามันมียีนตัวไหนของคุณผิดปกติอยู่หรือเปล่านะครับอังกฤษกินวิตามินดีทุกวันเป็นปีอันตรายไหมไม่น่ามีปัญหานะครับตัวนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยเจอแดดก็กินได้นะครับประวัติเฮโรอีนสารตั้งต้นคิดค้นจากนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันนำมาใช้รักษาโรคปัจจุบัน ใช่เราไม่ใช้เราไม่ใช้เฮโรอีนในการรักษาครับเราใช้มอร์ฟีนเท่านั้นนะครับในการรักษาชักโดนักกีฬา MMA ตายหลังจากออกกำลังกายหัวใจหยุดเต้นกะทันหันคาดว่าเกี่ยวกับเครื่องดื่มชูกำลังเป็นไปได้หรือเปล่าก็อาจจะนะครับคือมันถ้ากินเยอะจนเกินไปหัวใจเต้นผิดปกติแล้วก็เสียชีวิตได้นะครับแต่มันน่าจะมีเหตุผลอื่นด้วยนะน้องชายอ่านตัวระหว่างทำกิจกรรมแทบจะทุกครั้งพูดอย่างไรให้แฟนยอมไปหาหมอดีแฟนบอกอาย เราก็ต้องบอกว่าแฟนบอกอายเนี่ยคือไม่รู้สึกถึงความรู้สึกของฉันเหรอถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถปฏิบัติกิจกับฉันได้เดี๋ยวฉันไปหาคนอื่นแล้วนะเออกล้าอายหรือเปล่านะนี่เราก็ต้องแบบอืมก็ต้องก็ต้องบอกเขาไปว่าถ้าอายมากฉันไปหาพร้อมกันก็ได้อาจจะเลือกหมอผู้ชายก็ได้นะครับอืมใช่ไหมเราก็ต้องไปหาพร้อมกับเขานั่นแหละเรื่องพวกนี้เนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องที่มันมีเหตุมีผลกันแล้วบางทีนะมันเป็นเรื่องของ
โรคทางด้านจิตใจนะซึมเศร้าอะไรเงี้ยหรือว่าเครียดกังวลมากๆก็จะเป็นได้นะครับจะอยู่ร่วมกันก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งมีปัญหาคุณก็ควรจะช่วยเขานะครับ Melatonin ก่อนนอนทุกวันไม่รู้จัก Melatonin นะครับดังนั้นไม่สามารถตอบได้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะสวัสดีจากเนเธอร์แลนด์สวัสดีจากอเมริกาด้วยนะครับหยุดได้1 อาทิตย์เลยอ๋อดีสบายเลยนะคนเจ็บเป็น Hypertension แล้วมี Neuropathy มึนชาจะมีรักษายังไงครับ Hypertension กับ Neuropathy มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับ Neuropathy ถ้าชาเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าเจ็บเนี่ยใช้พวก Gabapentin Pregabalin สามารถใช้ได้นะครับอืมอายุ70ไขมัน260มากไปสำหรับวัยป้าไหมครับมากไปครับขอบคุณคุณเมเมนะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่เราให้ลูกโป่งแล้วก็เศษกระดาษนะยาซึมเศร้าเซนทราลีนจะส่งผลเสียต่อตับไตไหมครับไม่ครับ อาหารเสริมแก่คนแก่ที่บ้านเป็นเหมือนกันโดนโฆษณาสะกดจิตไม่ไม่กลัวกินไม่ได้แต่กลัวอาหารเสริมปลอมมีอันตรายมากกว่านั่นสิฮะคาร์ดิโอกับเวทเทรนนิงต่างกันอย่างไรทำไมสควอตบางคนบอกเป็นเวทบางคนบอกเป็นคาร์ดิโอไม่ต้องสนใจใครครับคุณจะทำยังไงก็ได้คาร์ดิโอเนี่ยของมันก็คือการเหนื่อยที่เหนื่อยตลอดเวลาด้วยความคงที่นะครับเวทเทรนนิงก็คือการยกน้ำหนักแค่นั้นเองนะ ถ้าเกิดทำ2อย่างแล้วมันเหนื่อยตลอดเวลาด้วยหัวใจที่มันเต้นความเร็วคงที่ก็เป็นทั้งคู่อะครับจริงไหมเช่นถ้าคุณสควอตไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโดยไม่หยุดเลยอันนี้ก็เป็นทั้งคาร์ดิโอทั้งเวทพร้อมกันเลยนะออกกำลังกายแต่นอนดึกทำให้ไม่สูงจริงไหมครับก็มีส่วนครับขจัดไขมันรอบดวงตาแบบถาวรไหมครับผ่ามันทิ้งครับโรคที่เกิดในไขกระดูกเป็นอย่างไรบ้างเอ่อก็โรคอะไรสักอย่างอะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นโรคอะไรโรคมะเร็งในไขกระดูกก็เป็นมะเร็งเม็ดเลือดได้นะครับคุณก็อาจจะมีอาการเช่นไตวายนะครับฉี่ไม่ออกแคลเซียมสูงในร่างกายอ่อนเพลียท้องผูกนะครับเลือดจางอย่างงี้ก็ได้นะครับถ้าเป็นไขกระดูกฝ่อก็จะติดเชื้อง่ายเพราะขาดเม็ดเลือดขาวนะครับเลือดออกง่ายเพราะเกล็ดเลือดไม่มีนะครับอ่อนเพลียง่ายนะครับหัวใจทำงานหนักก็เพราะว่าโลหิตจางก็ได้นะครับ ถ้าเป็นการติดเชื้อเข้าไปในไขกระดูก อันนี้ก็เป็นกระดูกตรงนั้นมันเสียไปนะกระดูกตายมีอาการเจ็บปวดมีไข้ตลอดเวลาก็ได้นั้นก็ต้องสอบถามผมเข้ามาเป็นโรคว่าคุณสงสัยว่าเป็นโรคอะไรนะครับ Resting heart rate ต่ำอยู่ที่40-50ระยะยาวจะมีปัญหาไหมครับถ้าตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่มีปัญหาครับกินทำให้นอนไม่หลับ Melatonin อ๋อ Melatonin ก็กินไปต่อเนื่องได้ไม่มีปัญหาผมเคยทำคลิปเรื่อง Melatonin ไปแล้วนะครับลองไปหาดูนะครับมันไม่ได้เรียกว่า Melatonin มันเรียกว่า Melatonin นะครับอาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปที่ต่างประเทศก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันปากบนชารู้สึกหนาๆที่ปากบนอันตรายไหมครับมักจะไม่อันตรายนะครับแต่ว่าต้องไปหาเหตุผลว่าทำไมถึงเป็นคุณไปกินอะไรมาหรือเปล่านะครับหรือคุณไปฉีดอะไรเข้าไปตรงนั้นนะครับเนี่ยมันถึงทำให้เส้นประสาทตรงนั้นมีปัญหานะครับทำไมหมอผู้หญิงไม่ค่อยเรียนหมอกระดูกมันใช้แรงเยอะครับ ปวดตามข้อควรจะหมอเฉพาะทางด้านไหนดีไปเจอหมอโรคข้อโดยตรงครับ rheumatoid rheumatism นะครับหรือเรียกว่า rheumatologist นะนั่นแหละที่ควรจะต้องไปหานะครับ Hyperthyroid ที่อ้วนขึ้นเพราะกินเยอะมากจนต่อมไทรอยด์ท้อแล้วนั่นน่ะสิเนาะไขมันพอกตับออกกำลังกายหายไหมแล้วแต่คนครับบางคนหายบางคนไม่หายนะครับ โปรตีนรั่วในปัสสาวะกินสเตียรอยด์มา3ปีหยุดได้1ปีวันนี้กลับมาเป็นอีกพร้อมกินไขมันในเลือดสูงควรปฏิบัติตัวอย่างไรทำตามที่หมอเขาแนะนำครับไขมันในเลือดสูงเนี่ยไขมันตัวไหนครับที่มันสูงถ้ามันตัวไหนสูงแล้วก็ต้องกินยาตัวนั้นนะครับถ้ามันเป็นขนาด nephrotic syndrome คือโปรตีนรั่วเยอะเนี่ยแน่นอนว่าไขมันมันจะสูงด้วยตัวมันเองอยู่แล้วอย่างนี้ก็อาจจะต้องกินยากดภูมิคู่ไปกับการกินยาสเตตินในการลดไขมันตัวที่มันไม่ดีนะครับงั้นอันนี้ก็อาจจะต้องกินยาลดไขมันร่วมไปด้วยนะครับ พาร์กินสันเป็นโรคทางพันธุกรรมไหมพาร์กินสันบางอย่างเป็นโรคทางพันธุกรรมครับบางอย่างไม่ใช่นะครับแอลคาเนทีนไม่ได้เพิ่มแรงเลยครับแจกของขวัญเหมือนซานตาคลอสก็ขึ้นอยู่กับว่า
ใครที่สนับสนุนมาเราก็จะให้ของต่างๆตามนั้นนะครับผลข้างเคียงเคมีบำบัดถ้าเล็บมือเล็บเท้าอาจหลุดลอกมีวิธีไหนช่วยลดผลกระทบนี้ปกติเล็บมือเล็บเท้าเนี่ยมันจะไม่หลุดลอกออกไปนะครับมันจะแค่ไม่งอกขึ้นมาเท่านั้นเองนะถ้ามันหลุดลอกเนี่ยแปลว่าไม่ใช่ผลจากเคมีบำบัดอย่างเดียวแล้วมันต้องมีเหตุผลอย่างอื่นแล้วล่ะครับต้องสอบถามคุณหมอที่เขารักษาคุณว่าให้คุณมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เม็ดเล็บมือมันหลุดออกมาได้นะครับ กินแมกนีเซียมแล้วหลับลึกไม่เป็นตะคริวแต่นานๆไปเหมือนเท้าบวมอันนั้นไม่ใช่แมกนีเซียมแล้วครับต้องเป็นเหตุผลอื่นเช่นกินเกลือเยอะเกินไปนะครับอืมเพื่อลดไขมันควรออกแบบคาร์ดีโอให้หัวใจเต้นโซนไหนระยะเวลาเท่าไรดีน้ำหนักตัวเยอะถ้าน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยสิ่งแรกที่คุณควรจะทำนะคือลดอาหารก่อนเลยลดของหวานเสียแค่นั้นเลยมันจะลงมาแล้วทั้งๆที่คุณไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะวิ่งธรรมดาก็โซน2ไปเรื่อยๆก็ได้อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมงนะครับอย่างน้อยนะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับพยาธิที่อยู่บนดินหรือไข่มันถ้าเราไปโดนมันจะชัยทางผิวหนังเข้าไปได้ใช่ไหมใช่ครับไข่เนี่ยต้องกินเข้าไปมันถึงจะเข้าไปได้แต่ถ้าเป็นตัวเนี่ยมันชัยเข้าไปได้นะครับพาแม่ไปฟังผล MRI ที่สมองผลคือไม่พบก้อนมะเร็งเพิ่มแล้วดีใจมากเลยอันนี้เจ๋งเลยครับอืมก็ยินดีด้วยนะครับเราให้หัวใจแล้วกันกรณีนี้ฝากให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณพี่แอลด้วยนะครับที่สนับสนุนมาลูกโป่งไปพี่ทริปนะครับเลี้ยงน้ำอ้อยไม่เอาลูกโป่งขอเป็นน้ำหอมตรงนี้ไม่มีอะไรที่เป็นน้ำหอมเลยอะ มีน้ำหอมอะไรไหมมีอยู่อันหนึ่งแต่เป็นแซมเปิลนะครับน้ำหอมของ Louis Vuitton นะกับหัวนี่ตัวนี้คือ All Hazard นะครับอ่านออกไหม All Hazard นี่แผลน้ำมันลวกระดับ2ตอนนี้มีถุงน้ำเกิดขึ้นควรรอให้มันแห้งเองหรือพบแพทย์เพื่อเจาะออกนะครับถ้าจะเจาะนี่ให้แพทย์เจาะให้ดีกว่าครับถ้ามันใหญ่มากนะให้แพทย์เจาะให้ถ้ามันเล็กๆเนี่ยเอาปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะฮะ อยู่จุฬาคลินิกนอกเวลาแม่มาทำ follow up neurosurgery กันทุกบ้านแล้วค่อยมาฟังก็ฟังย้อนหลังได้นะฮะการทำงานของการกินวิตามินอาทิตย์ละเม็ดแต่อายุสูงๆต่างกับกินวันละเม็ดแต่อายุต่ำๆยังไงบ้างนะครับก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไรหรอกครับเหมือนกันนะครับแต่ต้องกินปริมาณให้มันถึงเท่านั้นเองคงกินน้ำตาลไม่เกินวันละกี่กรัมไม่มีคำตอบนั้นอยู่ในหัวนี้เลยครับแต่ถ้าเป็นผมแล้วเลือกได้ผมก็จะไม่กินมันเลยสักกรัมเดียวนะครับ ขอบคุณคุณชีต้านะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่เราให้ลูกโป่งนะแล้วก็กระดาษนี่ตรวจเบาหวานตัวไหนดีฟาสต์ฟูดหรือ A1C หรืออินซูลินฮะตรวจ A1C สิครับนะ A1C เป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับทุกครั้งที่วัดความดันที่โรงพยาบาลหัวใจเต้นเร็วตลอดแบบนี้เป็นเพราะแพนิคหรือเปล่าขี้ตกใจครับขี้ตกใจขี้กังวลนะครับ ควรตรวจอะไรเพิ่มเติมควรไปตรวจหัวใจในเวลาปกติของเราว่ามันเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาหรือเปล่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นตลอดเวลาอย่างงี้แสดงว่าคุณมีปัญหาแล้วล่ะต้องไปหาโรคไทรอยด์โรค panic โรคอะไรอย่างอื่นโรคหัวใจอย่างงี้เป็นต้นนะครับดูแลตัวเองอย่างดีออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารที่มีประโยชน์มีความสมดุลแต่ได้นอนวันละ5ชั่วโมงพอแก่แล้วร่างกายจะแย่ไหมครับแย่ครับอายุ52เดินเร็วรอบหมู่บ้าน1ชั่วโมงเพียงพอไหมครับก็ดีครับถ้าเกิดว่าตอนที่เดินเนี่ยมันเหนื่อยนะครับก็จะดีมากแต่ถ้าเดินแล้วมันเดินสบายๆไม่ได้เหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรครับแต่มันก็ดีกว่าคุณไม่เดินแล้วกันนะครับ เจ็บหน้าอกร้าวไปรักแร้ร้าวไปที่หลังมือชาเกี่ยวกับไทรอยด์ไหมครับไม่เกี่ยวอันนี้น่าจะต้องโรคหัวใจแล้วครับต้องไปตรวจเลยนะครับปากบนชาไม่ได้ฉีดอะไรแต่ไปอุดฟันมา Retainer กดทับเหงื่อเกี่ยวไหมก็เกี่ยวได้ครับเป็น panic กลัวการออกกำลังกายเวลาหัวใจเต้นเหมือนจะหายใจไม่ทันเลยไม่กล้าออกกำลังกายอันนี้ก็รักษาได้นะครับไปเจอจิตแพทย์เขาสามารถแก้ไขตรงนั้นได้นะอ้วนควรออกกำลังกายเพื่อเซฟข้อเข่าว่ายน้ำได้ไหมได้ครับว่ายได้
ส่ง Finger Heart ให้6อันเลยก็ขอบคุณมากเลยครับคุณ Jubilee 168นะครับฝนตกหนักเมื่อวานทำคลิปเรื่องเชื้อราบนฝ้าบนที่ต่างๆนะครับมีลักษณะแบบไหนเชื้อราลักษณะแบบไหนมันก็จะเป็นพวกสีดำนะครับเป็นจุดๆสีดำอาจจะเป็นจุดเดียวหรืออาจจะเป็นปื้นสีดำก็ได้นะหรืออาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะแต่สีดำเนี่ยเป็นราที่เราเจอบ่อยที่สุดนะครับแล้วผนังตรงนั้นมันมักจะมีความชื้นสูงกว่าปกติเนี่ยแหละคือเชื้อรา ทำอย่างไรให้คนใกล้ตัวตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายทุกคนนะครับตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายอยู่แล้วทุกคนรู้ว่าออกกำลังกายแล้วมันดียังไงนะครับแต่มันก็ไม่ทำเองนะส่วนใหญ่ผมจะบอกไปง่ายๆนะครับเวลาที่ผมเจอคนไข้สมัยก่อนเนี่ยเราก็คุยว่าเนี่ยต้องออกกำลังกายบ้างนะคือถ้าไม่ออกกำลังกายเนี่ยมันไม่เป็นอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดต่อไปแล้วเราเป็นผู้ป่วยติดเตียงเดินไม่ได้ หรือเราอยากจะฟื้นฟูให้ร่างกายดีกว่านั้นมันก็จะทำไม่ได้นะครับอืมหรือคนที่อ่อนแอมากนะครับเดินไม่ได้ไม่ไหวเนี่ยอยากจะดีขึ้นก็ต้องกินอาหารให้มันเพียงพอและออกกำลังกายถ้าไม่ฉะนั้นท่านก็จะไม่มีโอกาสที่จะดีขึ้นได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยากจะเดินไม่ได้อยากจะอึฉี่แล้วก็แช่อยู่ในอึฉี่อย่างงั้นรอจนกระทั่งคนมาเช็ดมันมีชีวิตอย่างนั้นตลอดชีวิตแล้วจะไม่อยากออกกำลังกายไม่เป็นไรนะครับถ้าท่านสามารถรับภาวะนั้นได้ก็ยินดีด้วยครับท่านจะได้ความปรารถนาของท่านมันจะเป็นจริงเดี๋ยวนั้นเลยนะครับข้อมือหลวมมีวิธีรักษาให้หายไวๆไหมครับมีครับไปพบนักกายภาพเลยครับมันจะมีวิธีในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่ข้อมือนะครับออกกำลังกายที่ว่าเหนื่อยหัวใจควรอยู่ที่เท่าไรอ่อยู่ที่ประมาณ60%ของ maximum heart rate ครับไปคำนวณกันเอาเองแล้วครับว่าคำนวณยังไงนะครับ ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าต้องทำยังไง ถ้าเราจำไม่ได้ก็ไปหาคลิปนั้นหรือว่าลองเปิดในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะแต่ถ้าไม่อยากวัดความดันชีพจรอะไรพวกนี้ก็นับว่าเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราพูดได้เป็นคำๆนะถือว่าเหนื่อยถ้าพูดได้เป็นประโยคยาวๆเองก็คือไม่ใช่แล้วนะเล่นเวตต้องกินโปรตีน1.5ถึง2เท่าของนอนอันนั้นเยอะเกินไปแล้วนะครับไตจะทำงานหนักไหมก็หนักแน่ครับมันเยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะอดได้กระดาษโปรยเลยจะใจดีขอได้ไหมครับน่าจะไม่ได้นะครับ ผมเป็นคนใจร้ายคุณก็รู้อยู่แล้วนี่นะแหมใครฟังไลฟ์ผมทุกคนก็รู้ว่าผมเป็นคนใจร้ายนะครับผมเป็น Devil ไม่ใช่เทพนะอายุ24จบปตรีวิทย์คอมเกี่ยวกับการเขียนโคดในอนาคตเรียนแพทย์ตอนอายุ30จะแก่ไปไหมครับไม่แก่ครับเรียนได้นะครับถ้าเป็นแพทย์ที่เขียนโคดได้นี่ก็เจ๋งเลยนะครับช่วงนี้ผมทานกี่มื้อต่อวันไม่แน่ไม่นอนครับคือมื้อเช้าเนี่ยทานแน่ๆคือทานโปรตีนนะครับแล้วก็มื้อเที่ยงเนี่ยอาจจะกินบ้างไม่กินบ้างมื้อเย็นเนี่ยก็กินแน่ๆนะครับดังนั้นส่วนใหญ่จะอยู่ที่2-3มื้อนะครับอายุ18ทำ TRT ดีไหมครับอย่าทำแนะนำอย่าเด็ดขาดเลยเพราะว่าอายุ18เนี่ยเทสโทสเตอโรนของคุณเนี่ยสูงที่สุดในชีวิตคุณแล้วแหละทำไปเพิ่มกว่านั้นคุณไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากผลเสียของมันนะครับไม่แนะนำเลยนะ stationary bike หรือ treadmill recommend อันไหนครับได้ทั้งคู่แล้วแต่ว่าเราชอบอะไรนะครับถ้าเป็นคนที่มีโรคปอดโรคหัวใจที่เหนื่อยง่ายๆอย่างเงี้ยผมจะแนะนำ treadmill นะครับเพราะว่าบางครั้งเราต้องใช้ออกซิเจนในการออกกำลังกายแล้วการวิ่งไปถือออกซิเจนไปเดี๋ยวมันสะดุดสายล้มแล้วตายไปเลยก็ได้นะแล้วก็บางทีอาจจะหน้ามืดวูบแล้วก็ล้มแต่ถ้ามันเป็น stationary bike เนี่ยคือคุณก็เพิ่มระดับออกซิเจนนะครับเพิ่มความหนักแล้วก็ออกกำลังกายไปเลยชาติหน้าคุณก็ไม่มีทางล้มเพราะคุณนั่งอยู่บนนั้นแล้วก็เกาะอยู่กับแฮนด์ของมันใช่ไหมมันก็ไม่อันตรายแต่ถ้าเกิดคุณเดินบน treadmill เนี่ย คุณพลาดคุณลื่นคุณข้อเท้าพลิกแล้วล้มไปอันตรายได้นะครับแต่ถ้าเราเป็นคนปกติแข็งแรงนี่คุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เลยครับได้ทั้งคู่นะครับได้กลิ่นลมหายใจคนข้างๆคล้ายเสมหะอยู่บนรถเมล์แม้ว่าต่างคนต่างใส่แมสน่าจะเกิดจากอะไรเกิดจากคุณจมูกดีครับลาบนฝ้าเป็นด่างๆดวงๆไม่ใช่จุดสีดำในห้องก็มีกลิ่นอับแปลกๆถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปจัดการแล้วล่ะครับนะฮาร์ตเรตนับที่60%ได้ใช่ไหมครับได้ครับหรือจะสูงกว่านั้นก็ได้ ที่อเมริกาแพทย์เกี่ยวกับการเขียนโค้ดได้มีอะไรอยากแนะนำ
มีอะไรอยากแนะนำไหมยังไม่มีอะไรนะฮะยังไม่มีนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเขียนโค้ดไม่เป็นดังนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทำอะไรได้สมมุติว่าผมเขียนโค้ดเป็นแล้วผมจะเอาไปทำอะไรผมยังไม่แน่ใจเลยนะเช่นเขียนโค้ดเขียนตรงไหนเขียนบน Python แล้วยังไงมันเอาต์พุตมันออกมาตรงไหนของอะไรนี่คือผมไม่เข้าใจเลยนะผมเคยเห็นคนเขียนโค้ดที่พิมพ์ทั้งหลายแหล่มันเอาตรงเนี้ยไปแปะที่ไหนอะมันมีตรงไหนให้แปะใน Word document ได้หรือเปล่าก็ไม่ได้แปะในโปรแกรมแล้วมันจะออกมาเป็นรูปแบบโปรแกรมยังไงมันเป็นไอคอนกดเข้าไปอย่างนั้นเหรอมันสร้างไอคอนขึ้นมาทั้งไอคอนอย่างงั้นเหรอนะผมก็ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้ดังนั้นเราอาจจะไม่สามารถตอบคำถามเรื่องพวกนี้ได้นะครับอาหารที่ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายมีไหมครับไม่น่ามีนะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนก็ต้องหอยนางรมผักชีอะไรเงี้ยนะฮะอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพวกซิงค์พวกแมงกานีสอะไรพวกนี้อาจจะมีส่วนเหมือนกันแต่มันเพิ่มได้แค่นั้นจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจละไม่น่าใช่นะส่วนพวกอาหารเสริมบางคนก็บอกว่าถ้าเรากินแอชวากันดาทงกัดอารีพวกนี้อาจจะพอช่วยได้แต่สำหรับผมนะมันไม่ค่อยได้ขนาดนั้นนะมันจะได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะ ออกกำลังกายทุกวันระหว่างเดินลุกนั่งเสียงกระดูกกรอบแกรบผิดปกติไม่ผิดปกติครับวัณโรคปอดทำไมปวดซี่โครงด้านข้างมากๆจะเป็นอะไรไหมถ้ามันปวดจริงๆแล้วเป็นวัณโรคปอดจริงต้องไปดูว่ามันกินเข้าไปในซี่โครงคุณหรือเปล่านะครับผู้สูงอายุจากห้องน้ำลุกจากห้องน้ำไม่ได้ควรทำอย่างไรดีถ้าเขาไม่ค่อยมีกำลังแขนในการเกาะขอบเซฟตี้ด้วยควรจะมีคนเข้าไปพยุงครับถ้าแบบนั้นนะ นักศึกษาแพทย์อายุเท่าไหร่กันบ้างก็ลองดูที่ประเทศไทยสิครับนักศึกษาแพทย์เนี่ยก็อายุตั้งแต่19ปีนะครับเข้ามาเรียนปี1ก็มี17-19ปีแถวๆเนี้ยนะครับถ้าที่อเมริกามันต้องจบอย่างอื่นมาก่อนก็จะนักศึกษาแพทย์ที่อเมริกาก็โน่น25ปีขึ้นไปนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะมากกว่านั้นด้วยนะครับผมมีเพื่อนเยอะไหมครับผมไม่มีเพื่อนครับแฮงเอาต์บ่อยไหมไม่เคยแฮงเอาต์เลยครับชาติหน้าก็แฮงสักทีหนึ่งนะปากชาควรทำยังไงควรกลับไปหาหมอฟันครับอืม ความจำดีฝึกยังไงให้จำก็ทำไปบ่อยๆครับต้องใช้บ่อยๆมันถึงจะจำได้นะใส่นาฬิกาวัดการเต้นหัวใจตอนเช้ามืดหัวใจหยุดเต้นไป120ครั้งต่อนาทีผิดปกติไหมครับผิดปกติครับไปตรวจเลยครับให้แม่ออกกำลังกายแบบเวตเทรนนิงด้วยเพื่อกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อแต่ปัญหาคือแม่กินยาเคมีเดินได้แต่มักต้องการพยุงให้ออกกำลังกายรูปแบบไหนเวตเทรนนิงก็คือการทำในสิ่งที่คุณใช้น้ำหนักที่มันหนักพอสมควรเช่นถ้าปกติคุณยกแขนเนี่ยมันยกง่ายใช่ไหมทำไงให้มันยกยากถือเวตแต่ถ้าเกิดตอนแรกคุณยกมันก็ยากอยู่แล้วอ่ะคุณก็ทำนั่นแหละครับนั่นคือเวตเทรนนิงแล้วไม่ต้องไปถือลูกเหล็กอะไรนะทำอะไรก็ได้ที่มันหนักหนักหมายความว่าทำได้สักประมาณ8-10ทีเนี่ยก็หนักนะเช่นสมมติแม่ยกโอ้8ทีแม่ไม่ไหวแล้วลูกแขนเปล่านะนั่นอะเวตเทรนนิงของแม่แล้วแม่ทำสควอตไม่ไหวเลยทำ assisted squat ก็ได้คุณไปยืนข้างหลังแม่เขานะหรือว่ายืนข้างหน้าแม่ให้เขาหันหลังเข้าเตียงหรือเข้าเก้าอี้ที่มันสามารถที่จะนั่งลงไปได้โดยที่ไม่เจ็บแล้วก็มันไม่ล้มนะครับเป็นตรงเตียงก็ได้นะครับแล้วก็ไปอยู่ข้างหน้าแม่เวลาแม่เขาจะลุกก็เอามือสอดไว้ใต้รักแร้ลุกไม่ไหวแม่ลูกช่วยเดินช่วยดันขึ้นมานะครับแล้วก็นั่งลงใหม่ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนั่นก็คือเวทเทรนนิงแล้วครับนะแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรพิสดารพันลึกนะยินดีต้อนรับคุณสรัญญาเข้าสู่เมมเบอร์นะครับเมมเบอร์ทุกคนเราได้นี่ไปเลยนะแสงจอมมารนะแล้วก็เอาอย่างอื่นไปเพิ่มเอานี่ดีกว่าพลุนะ ปากแห้งมานานแต่คอไม่แห้งเป็นอะไรครับก็ลองไปตรวจดูคุณอาจจะกินผงชูรสมากเกินไปกินเค็มเยอะเกินปากก็แห้งนะครับหรือหายใจกลางคืนเนี่ยหายใจแต่ทางปากอย่างเดียวนอนกรนก็ปากแห้งนะครับบางคนก็ไม่สามารถผลิตน้ำลายได้เพราะว่ามีโรคโจเกรนอย่างนี้ก็ต้องไปตรวจดูว่าใช่หรือเปล่านะครับสาเหตุผิวหนังอักเสบเรื้อรังบางบางทียิ่งเขายิ่งก็ลามมีน้ำเหลืองไหลถ้าอย่างนั้นนะต้องไปตรวจกับหมอแล้วมันอาจจะเป็นโรคเอกซิมาก็ได้พวกนี้ต้องใช้สเตียรอยด์ถ้ามันเป็นเยอะๆนะครับ ขัดห้องน้ำไม่ถือเป็นเวตเทรนนิงไม่ถือสิครับน้ำมันเบาเกินไปนะเหงื่อออกตามมือและเท้าแม้จะนั่งเฉยๆไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมีต้องกังวลอะไรไหมครับไม่มีครับ
ผมจะกลับมาอยู่ไทยเมื่อไหร่ยังไม่มีกำหนดครับวิตามิน B รวมควรกินใหม่วัย58กว่าอัลไซเมอร์กินไปก็ไม่ได้ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ไม่ช่วยเรื่องความจำนะครับถ้าถามผมก็ไม่จำเป็นต้องกินนะครับโปรตีนรั่วในปัสสาวะแต่ค่าอื่นปกติหมดเลยอายุ28ไปฟังคลิปเรื่องของโปรตีนรั่วที่ผมพูดไปนะครับมีอธิบายในนั้นอยู่แล้วคันคอไอจนน้ำตาไหลกินยาก็ไม่หายเป็นมาหลายเดือนไอแห้งๆไม่มีเสมหะไปตรวจสิครับถ้าไปตรวจแล้วไม่เจออะไรก็ถามหมอเขาว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นไรหมอสงสัยโรคอะไรนะครับ เพราะบางทีมันเป็นกรดไหลย้อนก็เป็นอาการคันคอได้บางทีก็เป็นน้ำมูกที่มันไหลลงไปข้างหลังโดนคอก็จะเกิดการคันคอได้เหมือนกันนะครับนั้นต้องไปสอบถามหมอที่เขารักษาดูว่าสงสัยว่าเป็นจากอะไรนะครับอืมปกติผมทำอาหารทานเองไหมก็ทำเป็นบางมื้อนะครับแปรงแห้งป้องกันฟันผุได้ดีกว่าแปรงปกติจริงหรือเปล่ามันจะได้ปริมาณฟลูออไรด์เยอะกว่าปกตินะครับก็อาจจะได้นะครับค่ามะเร็งเพิ่มเป็น37ถือว่าขึ้นเยอะไหมถือว่าขึ้นไม่เยอะนะครับแต่ต้องดูว่าค่ามะเร็งชื่อว่าอะไรด้วยนะเพราะว่าค่ามะเร็งแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ ขี้ร้อนหรือขี้หนาวเกิดจากอะไรทำอะไรเป็นคนเหงื่อออกยากในอากาศที่ร้อนทำไม่ได้ครับมันเป็นอย่างนั้นของร่างกายของเราเองนะครับเราไม่สามารถฝึกมันได้นะครับ resting heart rate ควรประมาณเท่าไรถึงจะถือสุขภาพดี50ครับ50-55ที่ไม่ได้เกิดจากโรคนะเพราะมันมีบางคนเกิดจากโรคมันก็เป็นอย่างนั้นได้บางคนกินยาเพื่อลด heart rate ก็จะเป็นอย่างนั้นได้นะแต่มันต้องเกิดจากธรรมชาติของตัวเองไม่ใช่เป็นจากโรคถึงจะถือว่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ แนะนำวิธีลด LDL โดยไม่ใช้ยาออกกำลังกายนะครับคาร์ดิโอสักประมาณชั่วโมงหนึ่งต่อวันนะฮะคาร์ดิโอชั่วโมงหนึ่งต่อวันแล้วก็ทานอาหารเนี่ยอย่าไปทานอาหารที่มันมีไขมันสูงมากตลอดเวลานะครับฉี่เป็นฟองมานานไปตรวจสิครับนะเอามาบ่นให้ฟังแล้วก็แก้อะไรไม่ได้นะมันต้องไปหาก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะฮะผมเคยทำคลิปเรื่องฉี่เป็นฟองไปแล้วนะลองไปฟังดูนะฮะ B12 กินให้ผลดีเหมือนฉีดเข้ากล้ามไหมแล้วแต่ครับบางทีก็ไม่บางทีก็ใช่นะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีโรคกระเพาะฝ่อนะครับหรือที่เราเรียกว่า atrophic gastritis นะครับพวกนี้เนี่ยparietal cell ของเราจะไม่สามารถผลิตกรดไฮโดรคลอริกได้แล้วก็เซลล์ตัวเนี้ยมันจะไม่สามารถผลิตสิ่งหนึ่งได้ซึ่งเรียกว่า intrinsic factor นะครับถ้าเราไม่มี intrinsic factor เนี่ยร่างกายเราจะไม่สามารถดูดซึมวิตามิน B12 ได้จากทางเดินอาหารในกรณีคนที่มันมีโรคนี้น่ะจะต้องใช้การฉีด B12 เข้ากล้ามแทนการกินนะครับเพราะการกินเข้าไปก็ดูดออกไปไม่ได้อยู่ดีนะครับ placebo effect คือเอฟเฟกต์จากการคิดไปเองนะครับคิดไปเองคือถ้าเรามีความเชื่อในอะไรสักอย่างมากๆเช่นว่าโอ้หมอเขาให้ยามาแล้วเดี๋ยวมันจะต้องดีขึ้นแน่ๆเลยนะครับเชื่อมากๆว่ามันต้องใช่มันต้องดีอย่างเงี้ยกรณีเดียวกับพวกที่โดนพวกไสยศาสตร์หลอกอะหรือคนที่เขาขายของออนไลน์แล้วบอกว่าเฮ้ยนี่วิตามินนี้แก้ได้ทุกโรคกินเข้าไปดีจังเลยนะครับนี่ placebo effect ล้วนๆนะครับคือพวกคิดไปเองอะคิดแล้วก็เชื่อมั่นในอะไรไปเองเนี่ยพวกนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ เราต้องติดเรื่องควรจะดูแลตัวเองยังไงก็ทำพื้นฐานอย่างที่ผมเคยสอนไปอยู่แล้วนะครับอันนั้นต้องทำแน่นอนที่เหลือคือเน้นที่การออกกำลังกายนะครับถ้ามีเสมหะจะต้องไอมันออกมาให้หมดตลอดเวลานะครับแล้วก็ตรวจติดตามกับหมอนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญต้องรู้มันไม่มีอะไรที่ยากมากมายแล้วครับมันมีสิ่งที่ต้องรู้ไปอย่างนั้นนะครับเพราะบางคนจะมาหวังว่าผมจะให้วิธีพิเศษอะไรไม่มีครับวิธีพื้นฐานนี่แหละมันแก้ได้แทบจะทุกอย่างในโลกนี้นะครับ พรุ่งนี้มีไลฟ์กับคุณไหมกี่โมงอ่ที่เมืองไทยน่าจะ6:30ตอนเย็นนะครับที่อเมริกานี่จะ7:30ตอนเช้านะครับดังนั้นวันนี้คุณไหมต้องรีบทำ lab ให้เสร็จนะถ้าว่าพรุ่งนี้กำลังทำ lab อยู่เนี่ยอาจจะเห็นคุณไหมทำอะไรสักอย่างอยู่ใช้มือหมุนไปหมุนมาอยู่ก็ได้นะครับมือควงเซลล์ข้างหนึ่งอยู่นะถ้าเป็นนักเรียนธรรมดาเขาต้องควงปากกาใช่ไหมหมุนไปหมุนมาถ้าเป็นคุณไหมก็ต้องควงปีเป็ดหมุนปีเป็ดเล่น ไม่ได้เดี๋ยวเซลล์กระจายไม่น่าจะดีนะเป็นคนที่วิ่งเล่นบอลแล้วคอแห้งเร็วมากทั้งที่เตรียมน้ำมาก่อนแล้วไม่ได้อ้าปากเป็นแต่เด็กเลยครับอืมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแก้ยังไงเหมือนกันนะถ้ามันเป็นแต่เด็กนะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นแต่เด็กมันไม่ควรจะหายดีแล้วล่ะในกรณีเนี้ยนะแต่ว่าต้องแน่ใจก่อนนะคุณไม่ได้เป็นโรคหอบหืดเพราะว่าโรคหอบหืดบางคนนะมีอาการแบบนั้นนั่นแหละตอนออกกำลังกายนะลองไปตรวจดูหน่อยวิธีการตรวจโรคหอบหืดที่เกิดจากการเอ็กซ์ไซส์นะครับคือบางทีมันจะต้องไปมันจะต้องมีการตรวจ hyperventilation เลยเรียกอะไรอ่ะอันนี้ผมไม่ค่อยได้สั่งตรวจเท่าไหร่อ่า จำชื่อการตรวจไม่ได้แล้วแต่ว่าวิธีในการตรวจเนี่ยคือมันต้องให้คนไข้หายใจเร็วๆนะครับด้วยอากาศที่แห้งๆแล้วทดสอบว่ามีการติดของหลอดลมหรือเปล่านะครับอันเนี้ยเป็นวิธีในการบ่งบอกว่ามันจะใช่ไป exercise induced asthma หรือการเป็นผลเสียจากการออกกำลังกายพวกนี้วิธีแก้คือการพ่นยาขยายหลอดลมก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับบั่นทอนจิตใจกับคนต้องแก้ยังไงครับ อืมมันน่าจะเป็นคนมาบั่นทอนจิตใจเรามากกว่าไหมหรือว่าคุณไปบั่นทอนจิตใจเขาแล้วถามว่าแก้ยังไงนี่ไม่แน่ใจคำถามว่าจะเป็นยังไงนะแต่ว่าเราอย่าไปบั่นทอนจิตใจคนอื่นเขาเลยนะครับถ้าเราจะบั่นทอนจิตใจคนอื่นเนี่ยให้แน่ใจไว้ก่อนว่าเขาคือศัตรูของเราและเราจะต้องชนะเขาให้ได้นะครับแล้วเราต้องเก่งกว่าเขาทุกทางอย่างเงี้ยคุณจะบั่นทอนจิตใจทำไปเลยทำสนุกๆนะฮะแต่ถ้าเขามาบั่นทอนจิตใจของคุณเนี่ยคุณก็ต้องสร้างร่างทองของคุณขึ้นมานะครับคือวิชาหูทวนลมขั้นเทพใครพูดอะไรมาไม่เคยเข้าหูข้าพเจ้าเลยนี่นะครับใครพูดมาคิดว่าเขากำลังพูดภาษาอะไรอะ ภาษาอะไรที่คุณก็ได้ฟังไม่เข้าใจอะนะครับภาษาตากาล็อกอย่างเงี้ยต๊อกแต๊กอะไรก็ฟังไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลยครับหรือภาษาของคนแอฟริกานะอย่างเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องคุณก็ฟังให้เป็นภาษาประหลาดแล้วกันมันก็มีทางที่จะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาอะไรได้จิตใจคุณก็ไม่บั่นทอนนะครับสู้มาคุณก็ต้องสู้กลับบ้างนะครับหรือไปออกกำลังกายเผาผลาญความเครียดทิ้งเสียบ้างมันก็จะดีนะครับฉี่กลางคืน2-3ครั้งเกี่ยวกับต่อมลูกหมากโตไหมครับหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลอื่นก็ได้ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าฉี่กลางคืนบ่อยมันเกิดจากโรคอะไรได้บ้างต่อมลูกหมากโตเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ก็มีโรคอื่นเช่นกันนะครับลองไปฟังคลิปนั้นดูโฆษณาอาหารเสริมในไทยเหมือนโดนสะกดจิตอืมซื้อมาแล้วกินทุกวันจะเป็นอันตรายต่อไตไหมอาจจะเป็นไปได้นะครับบางทีอาจจะไม่ใช่แค่ปัญหาต่อไตนะปัญหาต่ออย่างอื่นได้นะครับกินผักแล้วท้องอืดตลอดคิดว่าเกิดจากอะไรกินจากผักนี่แหละครับเปลี่ยนชนิดดูนะเพราะผักบางทีก็กินแล้วท้องอืดนะ Melatonin ที่โรงพยาบาลจ่ายมากับแบบอาหารเสริมต่างกันอย่างไรแบบที่โรงพยาบาลจ่ายมาเนี่ยจะมีการควบคุมแบบอยดังนั้นเราจะแน่ใจได้เลยว่าในนั้นมันมีปริมาณ Melatonin อย่างที่บอกไว้จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายเจือปนนะครับส่วนไอ้ที่ไปซื้อมาเนี่ยไม่แน่ไม่นอนนะครับเคยดูพวกคลิปผมเกี่ยวกับ Whey บอกว่าทานแบบโปรตีนหลายๆอย่างผสมกันจะได้ของดีแต่ละแบบครบแต่ถ้าทานแบบ Isolate ดูดซึมเร็วกว่าพวกไข่ขาวควรกินช่วงเวลาไหนดีที่สุดก็ช่วงที่เราท้องว่างนะครับหรือช่วงที่เราออกกำลังกายเสร็จใหม่ๆนะครับ56ขี้ลืมตั้งแต่วัยรุ่นตอนนี้กลายเป็นความจำสั้นแบบเดี๋ยวก็ลืมพูดอะไรแล้วก็จำไม่ได้อาการแบบนี้อัลไซเมอร์ได้หรือเปล่าไปหาหมอให้ยาบำรุงก็ไม่ดีขึ้นยาบำรุงมันไม่ช่วยอะไรเลยครับพวกเนี้ยต้องไปฝึกสติก่อนเลยครับฝึกสติฝึกยังไงฝึกให้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการกระทำเรานะครับเช่นคุณกำลังจับแก้วอยู่คิดเลยว่าตอนเนี้ยฉันกำลังจับแก้วอยู่พูดออกมาเลยตอนนี้ฉันกำลังจับแก้วอยู่ วางนะครับกำลังจะเปิดประตูห้องออกไปจากข้างนอกตอนนี้ฉันกำลังจะเปิดประตูออกไปข้างนอกนะฉันกำลังจะไปไหนเนี่ยให้มีสติอยู่กับตัวนะครับตอนนี้ฉันกำลังเหยียบย่างพื้นด้วยเท้าข้างซ้ายอยู่นะอย่างเงี้ยคือทำทุกอย่างให้มันมีสติเกาะไว้กับอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเองหรือไม่ก็ลองอ่านหนังสือแบบออกเสียงเอาเปิดหนังสือมาเล่มหนึ่งอ่านออกเสียงไม่ใช่อ่านในใจนะอ่านในใจเดี๋ยวใจลอยแล้วก็เมื่อกี้อ่านอะไรอยู่นะลืมไปแล้วนะครับ ทำเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ต้องแน่ใจว่าไม่มีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นซ่อนอยู่เพราะถ้ามีมันต้องรักษานะครับร่างกายผลิตไขมัน LDL เยอะเกินจำเป็นต้องทานยาไขมันเท่าเกณฑ์มาตรฐานไหมครับจำเป็นครับเอ็นไหล่ฉีกกลัวเส้นเอ็นจะไม่สมานและฉีกมากขึ้นต้องพยายามอย่าเอาแขนขยับพยายามยืดกายภาพจะรู้ได้ไงว่าเส้นเอ็นสมานกันแล้วปรึกษาคุณหมอเลยครับเขาจะรู้นะฮะขอบคุณคุณวีนานะครับที่สนับสนุนมานะครับให้ลูกโป่งไปกลุ่มหนึ่งเลยนะฮะ อืมพรุ่งนี้อยู่เวรติดต่อกัน
ก็ลุยเลยครับยกตัวอย่างเคสแบบ nocebo effect ได้ฟังได้ไหมอืมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรที่เป็นตัวอย่างที่ผมพอคิดได้ในตอนนี้นะครับอืมแต่มีอย่างหนึ่งอันนี้เจอบ่อยแล้วคือ placebo effect เนี่ยกับ nocebo effect มันไม่เหมือนกันนะครับวิธีจำง่ายๆนะ placebo effect คือการที่เราใช้ของอย่างหนึ่งแล้วเราคิดเอาเองว่ามันน่าจะต้องได้ผลดีนะครับหรือจำว่าเป็นตัว P placebo ขึ้นด้วยตัว Pคือ positive positive แปลว่าบวกผลในด้านทั้งด้านการบวกแต่ nocebo effect เนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว N N ก็คือ negative คือผลในแง่ลบนะครับนั้นก็จะตรงข้ามกับ placebo หมายความว่าคุณเชื่อเรื่อง nocebo เนี่ยคุณคิดว่าการได้ไอ้ของนี้ไปจะทำให้คุณแย่แน่ๆเกิดผลในเชิงลบนะครับที่เราเจอมาเพิ่งผ่านมา3-4ปีก็คือวัคซีนโควิดคนที่ฟังแล้วก็เชื่อเขากรอกหูตลอดเวลาอุ๊ยฉีดแล้วมันเป็นมะเร็งฉีดแล้วกล้ามเนื้อมันอักเสบเลยฉีดแล้วมันกล้ามเนื้อหัวใจแย่เลยฉีดแล้วร่างกายไม่ดีนะครับฟังทุกวันพอฉีดขึ้นมาแล้วมันก็มีอาการแบบนั้นขึ้นมาเลยนะบางคนเชื่อฝังหัวแล้วก็ต้องเกิดแบบนั้นขึ้นมาแน่ๆนะเหมือนกรณีอุปทานหมู่ต่างๆนี่แหละนะครับ อันพวกนี้ก็เป็น nocebo effect ที่เราเจอกันบ่อยที่สุดในตอนนี้นะครับไซนัสอักเสบมีแบบไม่แสดงอาการไหมครับอืมมีแต่ว่าหายากมากนะครับมีที่แบบเจอโดยบังเอิญอะไรเงี้ยมีเหมือนกันแต่ไอ้พวกนั้นก็คือต้องไป CT scan แล้วถึงจะเห็นนะครับไม่งั้นก็ไม่เห็นนะครับแล้วก็ตรวจไม่เจออะไรด้วยนะครับโรค Sjögren's CBC ตัวไหนผิดปกติไม่มีครับมันปกติทุกอย่างเลยก็ได้นะ พ่ออายุ67ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแต่พบความดัน268อัตราการเต้นประมาณ60พ่อไม่เคยปวดเลยไม่มีอาการผิดปกติอยู่ในเกณฑ์มี LDL ค่อนข้างสูงยังไม่ถึงเกณฑ์อันเนี้ยแสดงว่าความดันสูงมานานมากแล้ว268นี่คือตายได้เลยนะตายได้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับดังนั้นต้องอยู่ในโรงพยาบาลนะครับต้องอยู่ในโรงพยาบาลรักษาเดี๋ยวนั้นเลยนะครับแล้วก็ต้องอยู่จนกระทั่งคุมความดันได้ดีน่าจะมีความดันสูงมานานมากแล้วแต่ไม่เคยตรวจเราก็เจอมันนะครับ eosinophil สูงซึ่งอาจจะเป็นภูมิแพ้หอบหืดเดี๋ยวต้องลองไปเช็กดูก็ดีแล้วครับ ทานปลาดอลลี่ไม่ทานนะครับที่นั่นมีปลาดอลลี่ Freeze Dry หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจไม่เคยไปซื้อแบบ Freeze Dry นะครับตื่นเช้ามาแน่นจมูกน้ำมูกไหลแบบนี้ไปตรวจภูมิแพ้แล้วสามารถกินยาดักก่อนนอนได้ไหมครับก็ได้ครับลองดูนะคุยให้ฟังเรื่อง VO2 Max เคยคุยไปแล้วครับเคยคุยไปแล้วว่ามันมี3อย่างที่สามารถทำให้เราอายุยืนขึ้นได้นะครับอืมเรื่อง VO2 Max ก็เป็นหนึ่งในนั้นลองกลับไปฟังคลิปนั้นดูครับอเมริกาไม่มีโฆษณาอาหารเสริมเลยครับมีครับมีเยอะแยะเลยนะ ให้ยาไขมันเช้าเย็นแล้วลดความดันลดมาเหลือ160พ่อมีประวัติเคยโดนกระเบนแทงตอนนั้นความดัน280ผ่านมาหลายปีอันนั้นก็ไม่ปกตินะครับถ้าเคยความดัน280เนี่ยอันนั้นไม่ปกติเลยนะครับกินเบนโซ2มิลลิกรัมทุกวันหักดิบได้ไหมครับถ้า2มิลลิกรัมเบนโซตัวไหนครับมันขึ้นอยู่กับตัวไหนด้วยนะไม่ใช่ทุกตัวจะทำได้เหมือนกันนะครับนั้นต้องรู้ว่าเบนโซตัวไหนอยู่นะ ความดันต่ำอันตรายไหมครับถ้าความดันต่ำที่คุณว่าหมายความว่าคุณไปวัดแล้วก็หมอบอกว่าความดันต่ำอันนี้ไม่อันตรายเลยมันไม่มีจริงด้วยซ้ำไปนะโลกนี้นะลองไปฟังคลิปเรื่องความดันต่ำที่ผมเคยพูดไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในไอซียูนะครับแล้วหมอเขาต้องเอาเข้าไอซียูเพราะความดันคุณต่ำนะอันนั้นอันตรายต่อชีวิตนะครับพ่อบอกช่วงที่ความดันเหลือประมาณ150จะรู้สึกไม่ค่อยดีอันนี้ไม่แปลกใจนะครับถ้าเกิดความดันมันสูงมาตลอดเวลาเนี่ยแล้วเราลดมาครั้งแรกเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ดีเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับ งั้นกรณีเนี้ยลดมาเหลือ160 170เนี่ยไม่ต้องทำอะไรให้มันค้างอย่างนี้ก่อนสัก2-3วันจนกระทั่งชินแล้วค่อยลดลงอีกนะครับนี่แสดงว่าพ่อเนี่ยความดันสูงมากมานานมากแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งมาเป็นนะครับคำเจออุจจาระที่ท้องในช่วงที่ท้องผูกเกิดขึ้นได้ไหมครับได้ครับขอบคุณคุณสมาลีนะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งเหมือนกันนะฮะความดันสูงมีอาการไหมส่วนใหญ่จะไม่มีอาการครับถ้าไม่วัดก็ไม่รู้นะฮะทำยังไงให้มีความสุข
ทำใจให้มันมีความสุขความสุขมันอยู่ที่ใจอยู่แล้วนะครับถ้าเราแบบเป็นคนที่คิดลบอะไรเงี้ยใจก็ไม่มีความสุขเนาะอย่าไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอย่าไปเอามาตรฐานของคนอื่นมาบอกตัวเองให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วอย่าไปเอาคำพูดคนอื่นมาตัดสินตัวเองนะตรวจฮอร์โมนเพศหญิงจำเป็นไหมครับไม่จำเป็นครับมันไม่มีความจำเป็นเลยนะอาจจะมียกเว้นบางกรณีเช่นเราไม่แน่ใจว่าเราหมดประจำเดือนแล้วหรือยังนะครับหรือเรามีอาการแบบนี้ใช่การหมดประจำเดือนหรือเปล่านั้นก็ตรวจได้นะฮะ แอป7-Eleven เขาบอกว่า Locate Store เนี่ยมีที่อเมริกาผมใช้ Google Map ก็ได้นะครับไม่ได้ยากอะไรต่อมาสมาธิมีสมาธิแต่พอมีคนมาถามเลยเผลอไปถามเขาเออนั่นสิฮะตากุ้งยิงบ่อยเกิดจากอะไรก็เกิดจากการมีต่อมไขมันที่ตาอักเสบนะครับเบื้องต้นเอาไงประคบร้อนครับแล้วก็อย่าเอามือไปเขี่ยตาเพราะมือเนี่ยมันมีเชื้อโรคถ้าเกิดเขี่ยบ่อยๆมันก็จะเป็นบ่อยๆนะฮะตอนเด็กกลัวเข็มไหมครับก็กลัวนะครับแต่โตขึ้นมาก็ไม่กลัวแล้วนะ โตขึ้นมานี่จะประมาณสักม1ม2เนี่ยเลิกกลัวแล้วนะครับเป็นคนไอง่ายเลยต้องดื่มน้ำบ่อยมากวันหนึ่งฉี่มากๆเป็นอันตรายต่อไตส่วนอื่นไหมไม่อันตรายเลยครับเส้นเลือดดำที่ขาขอดปูดเห็นชัดเป็นมาหลายวันเจ็บในบางครั้งต้องผ่าตัดไหมครับถามคุณหมอที่เขารักษาครับถ้ารักษาแล้วไม่ดีขึ้นก็ต้องผ่าตัดนะครับคุณจุฑารัตน์อยากได้ลูกโป่งบ้างเอาลูกโป่งไปนี่คุณอาทีนาพาร์คเวสนะครับก็ขอบคุณที่สนับสนุนมาครับเอาลูกโป่งไปเหมือนกันพวกเราทุกคนตอนนี้มันเป็นเด็กกันหมดเลยที่อยากได้ลูกโป่งนะฮะ อืมใช่เราต้องเสริมความแข็งแกร่งของจิตใจต้องสู้กลับไปบ้างครับเชื่อมากแล้วก็เป็นการทำร้ายตัวเองเสียเปล่าๆนะครับคนที่เป็นความโรคความดันเคยทำบอลลูนไปที่สูงๆมีออกซิเจนต่ำได้หรือเปล่าพอพกกระป๋องออกซิเจนไปก็ไปได้ครับถ้าควบคุมความดันได้นะถ้าควบคุมได้แล้วไม่มีอาการโรคหัวใจแล้วสามารถไปได้นะครับ หมอเมดไม่ถูกกับหมอสันหรือแผนกอื่นมากที่สุดเพราะว่าเมดเคสครอบคลุมเยอะทำให้งานหนักเกินมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้างในอเมริกามีปัญหานี้หรือเปล่าอ่าบางทีก็มีนะครับบางทีก็มีคือหมอเมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเงินน้อยหมอสันจะเงินเยอะนะครับแล้วหมอสันเวลาเขาคิดอะไรไม่ออกเขาจะโยนมาให้หมอเมดไปคิดแล้วถ้าเกิดแบบหมอเมดงานเยอะเงินน้อยทุกคนมันย่อมไม่พอใจทั้งนั้นแหละครับดังนั้นแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มเงินเดือนหมอเมดไงครับไม่ยากเลยนะ อย่างเช่นเวลาที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนสมัยผมเรียนเนี่ยการจะปรึกษาแค่หมอเมดปรึกษาด้วยกันเองเราอยากให้หมอโรคไตมาดูสักหน่อยนะครับแล้วให้หมอโรคไตมาดูเคสเราดิคือถ้าหมอโรคไตงานมันล้นมือมากมายอยู่แล้วเนี่ยมาถึงก็แบบหงุดหงิดอ้าวนี่ทำยังนั่นทำยังประวัติทราบรายละเอียดเลยทำไมถึงทำอย่างงี้น้องปรึกษาพี่ไม่ได้นะต่อไปเนี่ยน้องจบไปแล้วจะทำไงไม่มีผู้ช่วยนะน้องก็ต้องซักประวัติอย่างนู้นอย่างงี้แต่ลองเอาพี่คนเดียวกันเนี่ยไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนดิครับปรึกษามาเลยครับผมคิดตังค์ DF เยอะๆเลยอะฮะ รวยยิ่งปรึกษาเยอะยิ่งรวยได้เลยนะครับเดี๋ยวรีบไปดูให้อย่างเหนียวนี้อย่างด่วนเลยนะครับบ่าย2โอ้ปรึกษามาเลยปรึกษาตอน6โมงเย็นเดี๋ยวรีบไปดูให้เลยเงินเดือนเยอะนะครับก็จะไม่ทะเลาะกันแล้วนะครับหมอสันปรึกษามาโอ้ดีเลยเฮ้ยมีอะไรผ่าตัดใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูให้มีเรื่องอะไรปรึกษาไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวปรึกษาเดี๋ยวเอาตัวเองไปปรึกษาไปดูเคสให้เฉยๆเลยนะครับนี่แหละเดี๋ยวมันก็ถูกกันเองนะ คุณหมอไหล่โดนจอหรือเปล่าไม่โดนครับปลาวาฬในมิวเซียมตรงนั้นยังไม่ไปดูเลยครับมะขามแขกทานบ่อยไม่ได้มีปัญหานะครับเอาปลาดอลลี่ไปทำขนมจีนก็ดีก็แล้วแต่นะครับวัคซีนปอดอักเสบฉีดไปแล้ว1เข็มที่ไทยแล้วหมอบอกว่าควรฉีดเป็นกระตุ้นในปีหน้าอีก1เข็มเพราะเคยผ่านการรักษามะเร็งเต้านมถ้าไม่สามารถกลับไปฉีดได้ต้องเริ่มต้นเข็มแรกใหม่ไม่ต้องเริ่มครับฉีดต่อได้เลยนะครับตั้งเป้าไว้ที่130เลยกังวลว่า150จะความรู้สึกไม่ดีลดเร็วไปหรือเปล่าก็ลดเร็วแต่ตอนนี้ต้องค้างไว้ที่เดิมก่อนค้างไว้ที่เดิมให้มันชินก่อนแล้วค่อยลดลงไปเพิ่มกว่านั้นนะครับ การกิน Finasteride กับ Minoxidil แนะนำการกินแนะนำให้ทำตามหมอที่เขาบอกเลยครับนะ Minoxidil ไม่ควรกินควรจะใช้ทามากกว่าควรจะใช้ Finasteride ก่อนแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลจริงๆแล้วค่อยมาใช้ Minoxidil แบบกินนะครับหรือถ้าเกิดใครเขาไม่สามารถที่จะทำMinoxidil แบบทาได้ก็ค่อยขอหมอเขากินนะครับแต่ต้องเป็นขนาดต่ำนะมันเป็นยาลดความดันตัวหนึ่ง
ประจำเดือนเพิ่งมา2เดือนมาต่อ1ครั้งมันคลาดเคลื่อนปกติไหมปรับปกติได้ครับโดยเฉพาะคนที่ประจำเดือนเพิ่งมานะหรือว่าคนที่เครียดมากๆหรือออกกำลังกายหนักเกินไปนะครับก็จะเป็นแบบนั้นได้นะกินยาความดันเพิ่มเองอันตรายไหมอันตรายได้ครับอืมเลยขอแม่เพิ่ม Enalapril 20ลดลงมาปกติเพราะหมอนัด6เดือนถามหมอเขาได้นะครับเพราะ Enalapril การเพิ่มไปเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาต่อไตได้นะครับแต่ถ้าเข้าใจแล้วไปตรวจเลือดเองดูแลเรื่องไตดูแลเรื่องทุกอย่างเองเป็นก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถทำได้นะ ลุงผ่าเนื้องอกในไตแล้วตรวจเจอมะเร็งหมอแจ้งว่าผ่าออกหมดแล้วมาตรวจกับหมอโรงพยาบาลอื่นเป็น Second opinion ได้ไหมครับได้สิครับทันไลฟ์จาก Nashville Tennessee ก็สวัสดีนะครับจาก Atlanta นะเสื้อผมสวยมากอิจฉาแล้วสินี่เสื้อ Life Work นะครับมีตาหมาอยู่ข้างในผมนั่งสมาธิไหมไม่นั่งครับหมอเม็ดคืออะไรก่อนคือหมออายุรกรรมครับหมอที่ใช้ยาในการรักษาเป็นหลักนะครับการรับยา Finasteride ระยะยาวจำเป็นต้องมีช่วงงดช่วงพักไหมครับไม่จำเป็นต้องมีครับ ใจสั่นหัวใจเต้นเร็วหลับยากสะดุ้งตื่นกลางคืนบ่อยๆเป็นแทนหรือเปล่าอาจจะเป็นได้ครับแต่ถ้ามันเป็นกลางคืนบ่อยๆบางทีก็ต้องไปตรวจด้วยนะว่ามีอย่างอื่นที่แทรกซ้อนหรือเปล่าเช่นมีกรดไหลย้อนกลางคืนแล้วเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าคนที่เป็น panic กับกรดไหลย้อนมันชอบเป็นร่วมกันนะและรักษาโรคหนึ่งก็ต้องรักษาอีกโรคหนึ่งด้วยไม่งั้นมันไม่หายนะทานผงโปรตีนเพื่อช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อได้หรือเปล่าหรือเหมือนทานโปรตีนไหมครับเพิ่มได้ครับแต่มันไม่เท่ากับ Whey โปรตีนนะครับ หมอแจ้งว่าแฟนเป็นวัณโรคเทียมแต่ไม่ได้ยารักษากรรมฐานบอกว่าต้องรักษายังไงอยากจะทราบว่าโรคนี้ต้องรักษายังไงไม่ต้องรักษาครับถ้าหมอเขาไม่ต้องรักษาเนี่ยคือแปลว่าไม่ต้องรักษาครับวัณโรคเทียมเนี่ยเราจะให้การรักษาก็ต่อเมื่อข้อแรกคือตรวจพบวัณโรคเทียมที่เสมหะ2ครั้งขึ้นไปแล้วก็ปอดมีความผิดปกติที่เข้าได้กับวัณโรคเทียมถ้าตรวจเจอเฉยๆโดยที่ปอดไม่มีความผิดปกติที่เข้าได้กับวัณโรคเทียมไม่ต้องกินยาครับไม่ต้องทำอะไรด้วยแล้วปล่อยไว้งั้นมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะ CT มาอีกแล้วถามอย่างเดิมอีกแล้วไอ้คนนี้เนี่ยนะควรจะต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจเราสิถามผมนี่มันไม่น่าสมควรถามนะอืมหรือต่อไปใครที่จะให้ผมอ่านผลอะไรนี้ต้องทำอะไรพิเศษมาแล้วแหละจะถามเฉยๆมันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของหมอที่เขาตรวจคุณเพราะว่าถ้าผมอ่านให้เนี่ยมันจะเป็นการไปขัดแย้งกับหมอที่เขารักษาคุณอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าขัดแย้งกันก็ทำให้หมอเขาทำงานลำบากมากขึ้นซึ่งผมก็ไม่อยากจะเป็นแบบนั้นนะครับ ครั้งนี้ตอบให้แล้วต่อไปถ้าคุณกรุณาเนี่ยเจอคุณหมอก็ไปถามคุณหมอเลยนะครับแล้วต้องกลับไปถามคุณหมอด้วยนะ CT เจอ9 millimeter in segment 6 of liver seen with suggestion of nodular enhancement in peripheral portion of in venous phase of examination seen disappearing delayed images เป็นอะไรได้บ้างอันตรายไหมตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้เลยว่าไอ้นี่คืออะไรนะเขาบอกว่ามันเจอแค่จุดหรือกลุ่มก้อนในตับ segment ที่6นะครับแล้วมันมีความชัดเจนขึ้นมาในช่วงที่เราฉีดสีเข้าไปในช่วงที่มันเดรนออกมาฉีดสีเนี่ยมันมี3เฟส arterial phase นะครับแล้วก็เฟสที่มันค้างแล้วก็ venous phase คือ wash out phase เลือดเข้าไปทาง artery เข้าไปที่ก้อนนั้นมันไม่ค่อยมีสีเท่าไหร่แต่มันชัดเจนขึ้นทีหลังแสดงว่ามันเป็นตัวก้อนที่มันเก็บสีไว้ในหรือสีเข้าไปได้ช้าหน่อยนะครับเราก็จะเห็นได้ครับ คือมันสามารถที่จะสีเนี่ยเข้าไปได้แล้วออกมาได้น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเส้นเลือดตรงนั้นสักอย่างหนึ่งนะตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะอันนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดผิดปกติในตับก็ได้นะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องถามหมอคนที่เขาตรวจคุณนั่นแหละถึงจะดีที่สุดนะเอ็กซเรย์ปอดเจอพังผืดทุกครั้งมันจะกลายไหมมันไม่เกี่ยวอะไรกับมันไม่เกี่ยวกับเลือดที่อุดตันปอดนะครับพังผืดปอดเนี่ยเป็นแล้วมันก็ไม่มีทางหายนะบอกไว้ก่อนถ้ามันเป็นพังผืดไปแล้วนะครับไม่มีทางหาย ต้องไปถามหมอเขาว่าพังผืดที่เป็นเนี่ยเป็นจากอะไรเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเส้นเลือดที่ปอดมันโดนริ่มเลือดอุดตันนะครับยกเว้นกรณีก็คือมีเนื้อปอดตายจากตอนนั้นนั่นแหละครับที่จะเป็นพังผืดได้แล้วก็ถ้ามันเป็นกรณีนั้นคือทำอะไรไม่ได้ครับมันจะเป็นแบบนั้นนี่แหละฮะเยื่อบุโพรงโรคเจริญผิดที่ต้องทานยาเมื่อบุตรประจำเดือนโอกาสเป็นช็อกโกแลตซินไหมครับมีครับ ถ้ากระเพาะปัสสาวะไวเกินแล้วการปัสสาวะได้ไม่นานอย่างนี้ต้องทำอย่างไร
อย่างนี้ต้องกินยาครับมันจะมียาที่ทำให้กระเพาะปัสสาวะไม่ค่อยไวนะครับลองไปปรึกษาคุณหมอเขาดูนะครับพวกนี้มันเป็นอาจจะเป็นกล้ามเนื้อ detrusor ในกระเพาะปัสสาวะมันทำงานไวเกินนะครับมันก็จะมียาบางกลุ่มที่สามารถที่จะกินได้แต่ยาก็มีผลข้างเคียงนะควรจะคุยกับคุณหมอเขาก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปทำนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำได้คือการทำ Kegel exercise คือการขมิบก้นนะครับแล้วก็ขมิบช่องคลอดทำอย่างเงี้ยขมิบแล้วก็นับ1 2 3 4 5แล้วก็คลายทำอย่างเงี้ยวันละ100ครั้งนะครับก็จะช่วยได้นะ แต่ต้องทำไปสัก2-3อาทิตย์ก่อนถึงจะเริ่มเห็นผลนะฮะทำไมหมอสั่งถึงเงินเดือนมากกว่าเพราะว่าเขาถือว่าเขาต้องใช้ความสามารถในการผ่าตัดนะครับผ่าตัดมีเกี่ยวข้องกับชีวิตคนเลยก็จะมีราคาที่สูงขึ้นโดยเฉพาะถ้าเป็นศัลยกรรมพลาสติกอะไรพวกนี้เพราะทุกคนก็อยากจะผ่าอยากมีความสวยความงามก็แน่นอนว่ามันต้องมีราคาที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะฮะ มื้อเช้าเย็นวูบจะทรงตัวได้หมอให้ยาคลายเครียดมากินพอหยุดยากินกลับมาเป็นใหม่แบบนี้ต้องกินตลอดเลยใช่ไหมครับต้องไปแก้ที่ความเครียดคุณเสียก่อนถ้าเกิดว่าตอนกินแล้วมันไม่เป็นเนี่ยก็แปลว่าคุณเครียดเยอะก็ต้องไปแก้ไขความเครียดนะครับถ้าความเครียดหายมันก็จะไม่เป็นอีกก็ไม่ต้องกินยาได้นะครับขอบคุณคุณหทัยทิพย์นะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่ให้ลูกโป่งอีกนะฮะอืมอายุ21มีอาการมือสั่นแบบไม่หนักมากเวลาจดจ่อทำอย่างไรมีนัยอะไรหรือเปล่า อ่มีควรจะไปตรวจนะครับอันนี้ควรจะต้องไปตรวจหมอสารเดียวกับอาจารย์ใหญ่ตลอดเลยไม่ใช่ครับเรียนกับคนจริงๆเนี่ยแหละครับ Minoxidil 5%ใช้หยอดผมกันผมบางบริเวณหน้าผากควรใช้2ครั้งเช้าเย็น2ครั้งครับอายุ80รู้ตัวว่าเป็นกรดไหลย้อนไม่ยอมกินข้าวบอกว่ากินไม่ลงถูกต้องแล้วครับกลืนไม่ลงไม่บ่นทรมานเอาแต่นอนจนใจจะอธิบายให้พยายามฝืนกินข้าวแต่แม่ก็อ้างแบบเดิมคือไม่กินไม่ได้เครียดมากครับ ถ้าเครียดมากเนี่ยก็ถามแม่เขาเลยว่าแม่เนี่ยอยากจะดีขึ้นหรือเปล่าถ้าแม่อยากดีขึ้นนะครับไปหาหมอเพราะว่าอายุ80ถ้าเพิ่งมาเป็นเนี่ยต้องส่องกล้องเสมอนะครับต้องส่องกล้องแล้วก็ต้องตรวจให้แน่ใจว่าไม่ได้เป็นโรคหัวใจที่ทำให้มีอาการแบบนั้นเพราะอาการแบบนั้นในคนที่อายุเยอะเนี่ยบางทีเป็นโรคหัวใจที่เราเรียกว่า unstable angina นะครับคือเป็นเส้นเลือดหัวใจเนี่ยมันตีบนะต้องไปตรวจนะไม่ใช่อยู่ๆเอ้ยอันนี้ใช้โรคกระเพาะหรือเปล่านี่ไปกินไม่ได้นะครับ อายุขนาดนี้มีอาการต้องส่องกล้องค่อยดูในทางเดินอาหารแล้วต้องแน่ใจว่าไม่ใช่เป็นโรคหัวใจนะครับท้องป่องเกิดจากอาการที่ท้องผูกสะสมได้ครับไม่รู้คันจะทำอะไรในชีวิตไม่มีจุดหมายปลายทางในชีวิตถ้าไม่มีจุดหมายปลายทางเนี่ยแนะนำว่าทำทุกวันให้มันมีความมีประโยชน์มากที่สุดดีที่สุดทำทุกวันให้มันมีประโยชน์มากที่สุดส่วนผลในอนาคตออกมาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันก็นำทางคุณไปเองนั่นแหละครับคุณจะไม่ต้องคิดเยอะนะภูมิคุ้มกันแต่ละอวัยวะมีความสามารถในการป้องกันเชื้อแตกต่างกันไหมมันก็คล้ายๆกันนะครับไม่ได้ต่างกันเท่าไร คนไข้ไปโรงพยาบาลตรวจเชื้อชีพจรวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจเอ็กซเรย์ปอดทุกอย่างปกติให้กลับบ้านวันนั้นต่อมาหัวใจล้มเหลวปอดติดเชื้อและเสียชีวิตเคสแบบนี้ต้องตรวจเสมหะตรวจเลือด CT สแกนเพิ่มไหมถึงจะตรวจเจอตอบไม่ได้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเนี่ยประวัติและตรวจร่างกายมันเป็นยังไงต่างหากนะครับอืมถ้าประวัติตรวจร่างกายมันเข้าได้กันน่ะก็ต้องรับไว้ในโรงพยาบาลแล้วตรวจอย่างอื่นนะครับดังนั้นเรื่องเนี้ยผมรู้ข้อมูลไม่ครบไม่สามารถตอบคุณได้นะครับ ชอบอายุรกรรมพอกินเรียนหน่วยอื่นก็ไม่ค่อยอินทำให้ไม่ค่อยตั้งใจไม่ทบทวนเนื้อหาทำอย่างไรจะเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองให้ขยันได้รู้มากขึ้นอืผมว่านะถ้าคุณชอบอายุรกรรมเนี่ยแปลว่าคุณชอบคิดนั่นหมายความว่าถ้าคุณชอบคิดชอบเก่งเนี่ยคุณจะต้องสามารถชอบได้ทุกสายนะครับคุณจะต้องรู้ว่าคุณเป็นหมออายุรกรรมที่ดีคุณจะต้องทราบว่าเวลาเขาผ่าตัดอะไรสักอย่างเนี่ยผลข้างเคียงผลที่จะเจอผลแทรกซ้อนมันจะเจออะไรได้บ้างแล้วคุณจะแก้มันยังไงนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่สนใจเรื่องศัลยกรรมเนี่ยคุณไม่รู้เรื่องอะไร มันก็ทำให้คุณคิดได้ไม่รอบคอบถูกป่ะคิดได้ไม่ครบองค์ดังนั้นเราเปลี่ยนความคิดเราตรงนี้ซะมันจะทำให้เราเนี่ยอยากจะรู้เรื่องอื่นๆเพราะว่าเราเห็นประโยชน์ของการที่เรารู้เรื่องของคนอื่นแล้วนะครับการฉีด NK Cell เพื่อสร้างเซลล์ใหม่มีจริงไหมครับไม่มีจริงครับเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะมาพูดให้ฟังในไลฟ์นะครับอ้อพรุ่งนี้กรุณามาฟังที่ยูทูบนะครับเพราะว่าผมต้องใช้โทรศัพท์ในการไลฟ์แล้วจะไม่สามารถมีไลฟ์ทาง TikTok ได้นะครับ วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกอันตรายไหมครับจำเป็นต้องฉีดไหมไม่อันตรายเลยสักนิดเดียวนะครับวัคซีนไม่มีตัวไหนอันตรายเลยไม่มีนะครับฉีดได้หมดนะแล้วจำเป็นต้องฉีดไหมแนะนำว่าให้ฉีดนะครับ
Apple Cider ผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังคลิปนั้นนะครับถ้าถามผมก็จะไม่กินนะครับอืมวันนี้จะได้เห็นโรซี่ไหมไม่น่าจะนะครับแมกนีเซียมต้องทานตอนไหนตอนที่เราอยากจะทานนี่แหละครับสเตียรอยด์นัดกล้ามกับสเตียรอยด์รักษาโรคอันเดียวกันไหมไม่ใช่ครับคนละอันกันเลยนะฮะลูกชายเหงื่อออกทั้งมือและเท้าแฉะตลอดตั้งแต่เด็กตอนนี้20ไม่มีอาการเลยไม่ต้องทำอะไรครับไม่ได้ผิดปกติด้วยนะครับแต่ถ้ารำคาญก็สามารถไปหาหมอได้นะครับ วัดความดันเองที่บ้านไม่เกิน120ต่อเดือนวันนี้เดือนนี้วัดครั้งแรกได้143ครั้ง234ครั้ง326แบบนี้เป็นปกติต้องพบแพทย์หรือเปล่ายังไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับในตอนนี้นะแปรงฟันจะแปรงลิ้นด้วยไหมควรแปรงลิ้นครับมีโอกาสลืม Anatomy Physiology บางระบบได้ไหมครับโอ้เยอะแยะนะครับทุกคนก็ลืมหมดแล้วนะครับอเมริกาอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหรือเปล่าว่าไม่ได้บ่อยมากขนาดนั้นนะครับ แม่นอนละเมอขึ้นมาเดินแล้วล้ม2-3รอบแล้วเกิดจากอะไรป้องกันอย่างไรป้องกันไม่ได้ครับต้องไปรักษาครับอันนี้ต้องไปเจอหมอโรคกันก่อนการนอนหลับเลยนะครับเพราะว่ามันต้องรักษาอันนี้อาจจะเรียกว่า REM sleep behavior disorder นะครับต้องรักษาพวกนี้ต้องใช้ยานะไม่งั้นไม่หายนะครับป้องกันไม่ได้ด้วยนะผู้สูงอายุเกิดกระดูกสันหลังเสื่อมจะเล่นคาร์ดิโอบนเทรดมิลและเครื่อง electrical machine แบบช้าๆได้ไหมครับได้ครับ โรคไตระยะท้ายกำลังเตรียมฟอกไตสามารถทานพวกกรดอะมิโนเสริมได้ไหมครับอย่าทานเยอะนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับปวดหัวปวดไม่เยอะนาน1-2วีกก็หายเวลาจามไอแต่เป็นตั้งแต่อายุยี่เป็นแป๊บเดียวอายุ21แบบนี้อันตรายไหมถ้ามันไอแล้วก็ปวดหัวเรื่อยๆเนี่ยควรจะต้องไปตรวจหน่อยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีความดันในกะโหลกสูงนะครับแล้วโดยเฉพาะคนที่กินยาคุมอยู่เนี่ยจะเป็นได้ง่ายมากเลยนะคนที่กินยาคุมคนที่กินวิตามินเอเนี่ยต้องระวังนะครับ ขอบคุณคุณชวีวรรณนะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่เราให้แสงจอมมารไปแล้วกันคนนี้เนื่องจากสนับสนุนมาอย่างเยอะเป็นสีส้มนี่ทุกครั้งที่กินอะโวคาโดจะปวดท้องเหมือนตอนเป็นโรคกระเพาะแต่หายภายใน1 วันแบบนี้คือแพ้สารอะไรอะโวคาโดไหมไม่ใช่แพ้หรอกครับน่าจะเป็นผลข้างเคียงบางอย่างที่คุณกินไม่ได้นะก็อาจจะต้องอย่าไปกินมันแล้วกันนะถ้ากินก็กินน้อยๆหน่อยนะชาเขียวที่ดื่มตอนท้องว่างจะเพิ่มเอนไซม์ที่ตับจริงไหมครับไม่จริงครับ ลูกชายอายุ4 ขวบอยู่ๆก็มีเลือดกำเดาไหล1 ครั้งต้องพาไปหาหมอหรือเปล่าถ้าครั้งเดียวน่ะไม่ต้องทำอะไรนะแต่มันไหลบ่อยๆเนี่ยควรนะครับส่องกล้องหมอบอกมีเชื้อในกระเพาะให้ยาฆ่าเชื้อ2 อาทิตย์อยากทราบเชื้อหายหรือเปล่าหลังจากทานยาครบยังท้องอืดอยู่ครับถ้าอยากจะรู้ว่ามันหายจริงหรือเปล่าต้องรอไปอีกสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยไปตรวจซ้ำนะครับแล้วเวลาตรวจซ้ำเนี่ยก็อาจจะต้องส่องกล้องซ้ำหรือการตรวจ Urea Breath Test นะครับตรงนี้ก็จะสามารถบอกได้นะครับ ที่อเมริกาช่วงไหนควรจะมาดีเอ่อคุณอยู่กับคุณอยากจะมาตอนไหนเช่นถ้าเกิดคุณอยากจะเจอหิมะเนี่ยมาช่วงปลายปีถึงต้นปีนะครับเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่มีหิมะนะครับบางคนอยากจะมาเล่นหิมะอยากจะมาคริสต์มาสอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องมาช่วงนั้นเพราะถ้าหน้าร้อนมาก็ไม่มีคริสต์มาสนะครับแล้วก็ไม่มีหิมะตกนะครับ หน้าร้อนอเมริกาไม่ค่อยดีเท่าไรมันร้อนเกินไปก็เหมือนเมืองไทยนี่แหละนะถ้าจะมาเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าอยากจะอากาศสบายไม่ได้อยากเจอหิมะอะไรมากมายก็มาสักประมาณเดือนสิงหาคมนะครับสิงหากันยาเนี่ยสิงหาปลายๆนะสิงหาปลายๆถึงกันยาถึงตุลาเนี่ยยังได้อยู่นะครับช่วงนั้นอากาศจะดีขอบคุณคุณ Lily นะครับจอร์แดนที่สนับสนุนมานะครับลูกโป่งแล้วก็ให้นี่ด้วยนี่เศษกระดาษนะครับ 62นอนกรนมากแก้ด้วยวิธีใดได้บ้างใส่ CPAP เลยครับอายุขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นเปลี่ยนแปลงน้ำหนักหรือออกกำลังกายให้ตัวลิ้นมันไม่ตกไปอุดทางเดินหายใจในกลางคืนมันทำไม่ค่อยได้แล้วครับต้องใส่ CPAP แล้วครับอยากไปช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเราสามารถกูเกิลหาได้นะครับว่ามันจะมีวันเลยอะ
แต่ละที่มันอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเราอาจจะต้องมาดักก่อนได้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาอากาศมันเปลี่ยนน่ะคือมันปรากฏการณ์โลกร้อนอะเนาะมันก็ทำให้อากาศมันเปลี่ยนแปลงเรื่องของใบไม้เปลี่ยนสีมันก็จะไม่แน่นอนของแต่ละปีนะครับดังนั้นเราต้องลองกูเกิลว่าช่วงไหนที่มันน่าจะเปลี่ยนแล้วเราไปก่อนดักมันไว้ก่อนตั้งแต่แรกนะครับไม่งั้นอาจจะพลาดได้นะเพราะมันเปลี่ยนแป๊บเดียวหายเลยนะครับเออบางที2วันก็ล่วงแล้วนะครับอืม งูสวัสด์ในผู้สูงอายุอันตรายไหมอันตรายได้ครับมันจะทำให้ปวดเรื้อรังได้นะครับเรื้อรังนี่หมายความว่าบางคนเป็นตลอดชีวิตแล้วก็ไม่หายด้วยนะครับควรฉีดวัคซีนไหมควรอย่างยิ่งนะครับแฟนเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองมาอยู่ไทยมีวิธีแก้หรือเปล่าภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยต้องใช้ยาเสมอต้องไปหาหมอว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยเป็นโรคชื่อว่าอะไรเป็น SLE เป็น Rheumatoid เป็น MG หรือเป็นโรคอะไรนะครับมันต้องรักษาตามแต่ละโรคที่เป็นนะครับ ใช้ CPAP เป็นประจำถ้าไม่ล้างทำความสะอาดบ่อยๆมีอันตรายต่อปอดหรือหายใจเอาฝุ่นเข้าไปไหมมีครับช่วยเชื้อโรคต่างๆนี่แหละครับ70ปีเป็นเบาหวานกินแอปเปิลแต่ไม่กินเปลือกจะกินได้ปริมาณเท่าไรครับวันละลูกก็พอแล้วครับโอเควันนี้เราน่าจะพอแค่นี้แล้วแหละ22ชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็อาจจะไลฟ์ในเวลาที่ต่างไปนะครับเพราะว่าเรามาไลฟ์ตอน6:30ที่ประเทศไทยนะครับอืม6:30ที่ประเทศไทยเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็เน้นหนักในเรื่องของ NK Cell นะครับกับคุณไหมนะนี่แหละ วางแผนจะมาเที่ยวบอสตันด้วยก็มาเลยครับนะนี้เราไปก่อนดีกว่าเราจะปล่อยแสงจอมมารให้นะครับอืมโอเคแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่แล้วกันนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีนะครับโชคดีเดี๋ยวตอนบ่ายนี้ผมมีสอนออนไลน์อีกนันหนึ่งนะครับเราค่อยมาคุยกันตอนนั้นแล้วกันโอเคโชคดีนะครับไปนอนให้สนุกนะวันนี้ดึกแล้วนะไปแล้ว